านหลีพรุ่งนี้ผมจะส่งแผนให้ท่านแน่นอนให้ผมโอกาสสักครั้งเถอะนะผมขอร้องเลยให้ผมสักครั้งพี่สะพ้ายของผมซูยูชือมาจากราชวงศ์ต้าโจวเคยเป็นองค์หญิงไทกงจูที่ประชาชนทั้งแผ่นดินนับถือเธอข้ามเวลามาสร้างตัวจากศูนย์ก่อตั้งกลุ่มบริษัทยูชือยังเปลี่ยนพี่ชายที่ยากจนให้กลายเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการธุรกิจพูดได้ว่าถ้าไม่มีเธอก็จะไม่มีวันนี้ของตระกูลเจียงและสิ่งที่ทำให้ฉันซาบซึ้งที่สุดคือรักของพวกเขาพี่ชายป่วยเป็นโรคแปรรุนแรงมีบุตรไม่ได้ส่วนพี่สะพ้ายเธอเก็บความลับนี้ไว้แม้กระทั่งใช้ไตข้างหนึ่งแลกกับชีวิตพี่ชายเหยียนฉู่สัญญากับพี่นะเรื่องนี้ห้ามบอกฉันหยวนเด็ดขาดแต่พี่ชายเธอดีทุกอย่างแค่ใจสู้ไปหน่อยฉันรักเขาพอแล้วบอกว่าเราเป็นด็อกเตอร์ดิงพี่ชายเธอป่วยแบบนี้ต้องเปลี่ยนไตทันทีถึงจะมีชีวิตรอดของฉันเข้ากันพอดีใช่ของฉันหลังจากนั้นพี่ชายที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ขอเธอแต่งงานยูชือฉันจิงเฉินหยวนขอสาบานต่อฟ้าชาตินี้จะไม่ทรยศเธอถ้าผิดคำสาบานหมดตัวสิ้นชาติสิ้นลูกสิ้นหลานเหนียนฉู่จำไว้หลังแต่งงานก็ต้องมีสติและพึ่งพาตนเองเวลาตระกูลสามีต้องการเธอคือคนในครอบครัวเวลาจะเสียสละเธอก็เป็นคนนอกเกม2มาตรฐานชายเป็นใหญ่พันปีไม่เปลี่ยนเธอต้องแข็งแกร่งจนกำหนดความเป็นในนอกได้เองโอเคเหนียนฉู่รีบไปเถอะพิธีมั่นจะเริ่มแล้วอย่าให้เจ้าบ่าวในอนาคตรอนานเฉินโจผมฝากเหนียนฉู่ให้คุณแล้วคุณต้องรักเธอเดียวใจเดียวสิ่งที่สัญญาไว้ต้องทำให้ได้พี่สะพ้ายไม่ต้องห่วงผมจะทำเหมือนพี่ชายที่รักพี่ไม่ทรยศเหนียนฉู่แน่นอนพ่อแม่ตระกูลเจียงเรามีทายาทแล้วพ่อแม่นี่เมืองเหยานี่ลูกชายผมคุณปู่ดีเยียนเฉินหยวนคุณเคยสัญญากับฉันไว้ว่าจะไม่ทรยศ UCA ฉันรู้ว่าคุณทรมานแต่ฉันสัญญาความสัมพันธ์ของเราจะไม่เปลี่ยนเด็กคนนี้ก็ให้บันทึกในชื่อคุณภายนอกก็ประกาศว่าเราเป็นผู้รับเลี้ยงคุณฉันไม่เคยเห็นพี่ชายแปลกหน้าขนาดนี้ความรัก10 ปีจะสู้ไม่ได้กับเด็กที่มาไม่ทราบที่มาไม่ใช่ประกาศกับภายนอกเสมอว่าคู่รักดีไหมแม้ลูกนอกสมรสโตขนาดนี้แล้วนี่ไม่ใช่การนอกใจหรอกหรือคุณรู้อะไรต้องเป็นเพราะคุณนายเจียงให้กำเนิดไม่ได้บังคับให้เจียงตรงไปมีลูกข้างนอกตระกูลร่ำรวยไงต้องมีทายาทสืบทอดตระกูลจึงยอมให้เธอเข้ามาก็ดีแล้วไก่ตัวเมียที่ไข่ไม่ได้ยังไม่ยอมให้ผู้ชายแทนท้องพี่ฉันขอร้องคุณฉันจะไม่แย่งตำแหน่งคุณในตระกูลร่ำรวยฉันสัญญาฉันยอมสละทุกอย่างได้ฉันขอร้องคุณให้ฉันอยู่กับลูกในฐานะพี่เลี้ยงเธอ
ยูซีตระกูลจีนใหญ่โตต้องมีคนสืบทอดฉันสัญญาคุณยังเป็นคนเดียวคุณนายเจียง เรื่องนี้ก็ไม่ควรโทษเฉินยูเอ็นบางคนเธอให้กำเนิดไม่ได้ก็ไม่ควรให้เราตระกูลเจียงขาดทายาท แม่ พูดถึงใคร ให้กำเนิดไม่ได้ คุณ พี่แม่ไม่ได้หมายความอย่างนั้น อีกอย่าง ตอนนี้ก็ไม่ใช่เวลามัวแต่กังวลใครให้กำเนิดได้ไม่ได้ ประเด็นคือเด็กคนนี้เป็นของตระกูลเจียง เราทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวเดียวกันพี่ คุณสมควรหรือ ซูยูซีคุณอย่ามากเกินไป ชินยูเอ็นคุณดูสิ เราพยายามรักษาเกียรติของเธอกลับ ไม่รู้จักบุญคุณยังมาวุ่นวายตีคน ดังนั้น ถ้าเด็กน่ารักกับลูกนอกสมรสมา ต่อหน้าภรรยาหลวง นี่ก็เป็นเกียรติของคนตระกูลเจียงหรือ คุณ หุบปากซูยูซีแม่ฉันพูดผิดตรงไหน หลายปีมานี้พอพูดถึงการตรวจคุณก็หลบฉันว่า ก็คุณให้กำเนิดไม่ได้ คุณ ฉันซูยูซีไอสุขภาพแข็งแรง ไม่มีปัญหาการมีบุตร ส่วนว่าทำไมให้กำเนิดไม่ได้คุณควรถาม ลูกชายที่ดีของตระกูลเจียง ซูยูจือเฉินหยวนพาลูกชาย กลับมาแล้วเขาจะมีปัญหาอะไรฉันว่าเป็นคุณต่างหากขี้อิจฉาและโลภอำนาจกลัวว่าเมืองเหยาจะพาลูกมาแย่งอำนาจคุณถึงได้ใส่ร้ายเฉินหยวนของเรา แม่อย่าทะเลาะกับพี่สาวแล้วเธอแค่รับเราแม่ลูกไม่ได้ฉันจะพาเสี่ยวเป่าออกไปตอนนี้ เกรงว่าเธอจะคิดว่าฉันต้องเอาของเธอไปทิ้ง ไปไหนไปซูยูชือเหมืองเหยายังรู้จักคิดถึงภาพรวม หลังจากอยู่กับครอบครัวเจียงของฉันแล้วคุณก็ไม่อิจฉาที่นี่ ก็ลงมือตีคนนอกจากนี้ คุณยังทำอะไรได้อีกคุณนี่ ฉันไม่คิดถึงภาพรวมหรอก เจียงเฉินหยวน คุณลองถามใจตัวเองดูหลายปีมานี้ ใครกันที่อยู่เบื้องหลังคอยสนับสนุนคุณอย่างไม่คิดชีวิต ตอนนี้ในสายตาคุณฉันกลับกลายเป็นคนขี้เหวี่ยง เรื่องนี้เดียงจงทำให้ถูกต้องนะถ้าไม่ใช่คุณนายเจียงสมัยก่อนตระกูลจิ้งวันนี้จะมีได้ยังไง ใช่เลยพาลูกนอกสมรสมาบีบบังคับภรรยาตัวจริง นี่ไม่ใช่เฉินซือเหมยยุคใหม่หรอกหรือ ใช่เลย ผู้ชายคนนี้เป็นอย่างนี้ได้ยังไง คุณไม่สามารถย้อนกลับสีดำและสีขาวได้ คุณคิดว่าคุณปักฐานด้วยหมัดดอกไม้ของคุณ บริษัทจะอยู่รอดมาจนวันนี้ได้หรือตอนนี้คือคุณทำไม่ได้ ความหวังของฉันที่จะเป็นพ่อ แต่เหมืองเหยาทำได้นะเธอต่างหาก ที่ให้ครอบครัวที่สมบูรณ์กับฉัน ใช่ ฉันก็ทำให้คุณพอใจไม่ได้จริงๆ ของไม่มีค่า เธออยู่ชื่อแม้ว่าคุณจะเก่งมากทำอะไรไม่ถูกท้องของคุณไม่อยากเสียสละตระกูลเจียงเติมเต็มความเห็นแก่ตัวของคุณด้วยค่าใช้จ่ายในการตัดลูกและหลานของคุณหรือไม่ ยูซีเราต้องถอยหลัง ฉันไม่ถือว่าคุณมีลูกไม่ได้คุณก็อย่าทะเลาะอีก ยอมรับเด็กคนนี้เองคุณก็ยังเป็นคุณนายเจียงภรรยาของจงครอบครัวจงจะไม่ปฏิบัติต่อคุณไม่ดี แล้วถ้าฉันไม่ยอมรับล่ะ ไม่ใช่พี่สะพ้ยมีลูกไม่ได้หรอกอะไรนะ พ่อแล้วเปล่าพวกคุณจะบีบอยู่ชื่อมันยากขนาดไหน ดีมาก ลุงอาเข้ามาทำงานบริษัทได้เพราะพี่สะพ้ยช่วยเหลือ เขาต้องอยู่ข้างพี่สะพ้ยแน่นอน เฉินหยวน เป็นครอบครัวเดียวกันมีอะไรพูดกันดีๆ ไม่ได้เหรอ แต่งงานกัน10 ปีอย่าให้เรื่องเล็กน้อยมาทำให้เสียสัมพันธ์ รู้อย่างนี้แต่แรกก็ไม่น่าอยู่ต่อเลย ไม่อย่างนั้นวันนี้เฉินหยวน คงไม่ลำบากใจขนาดนี้ ลุกขึ้น ลุงคุณต้องเข้าใจตอนนี้ตระกูลเจียงฉัน เป็นคนสั่งใครกล้ามาขวาง อวีถือได้ลูกชายฟรีๆไม่ดีเหรอเฉินหยวนในฐานะประธานกลุ่มจะขอทายาทเป็นเรื่องธรรมดาคุณนี่ต้องเข้าใจเขาให้มาก
ป้าอาคุณก็เป็นผู้หญิงคุณต้องเข้าใจพี่สะใภ้ได้ คุณนี่ช่วยพูดอะไรหน่อยสินี่ ผู้ชายตระกูลใหญ่ใครจะไม่มีหนี้ความรักบ้างล่ะแล้วก็ ได้ลูกชายฟรีๆนั่นเป็นโชคของคุณ อาวี่ชื้อเฉินยวนหน้า ก็ไม่ได้คิดจะแต่งงานใหม่คุณยังเป็น คุณนายจีแห่งตระกูลใหญ่ เพราะฉะนั้น ให้เด็กน่ารักเข้ามาในบ้านก็สมเหตุสมผล ลูกนอกสมรสสืบทอดกิจการก็เป็นเรื่องธรรมดาส่วนฉันที่ปกป้อง ชีวิตแต่งงานตัวเองกลับกลายเป็นเรื่องตลกใหญ่โตไปแล้วเหรอ พ่อฉันต้องการพ่อฉันไม่อยากแยกจากพ่อ เด็กคนนี้ ฉันจิงเฉินยูรับรองแล้ว ต้องพากลับบ้านเจียง ที่รัก ดูสิผูกเนคไทมีชื่อคุณฉันชาตินี้ ต้องถูกคุณประทับตราเท่านั้น ปากหวาน ฉันจิงเฉินหยวน เป็นทรัพย์สินส่วนตัวของซัววิและภูมิใจในสิ่งนี้ ยินดีรับทุกอย่าง ของที่สกปรกแล้วก็ควรทิ้งไปจริง พี่สาวดื่มชาถ้วยนี้ขอโทษขอให้ยกโทษให้ฉันได้ไหม อุ๊ย เฮ้ยอย่าร้องไห้ รดน้ำร้อนต่อหน้าเด็กมารยาทคุณอยู่ไหน แค่เรื่องเล็กน้อยเองคุณถึงขั้นลงมือตีคน ยังมีท่าทางของคุณนายตระกูลใหญ่อยู่ไหม ผู้หญิงชั่วพ่อฉันกลัวฉันไม่อยากกลับบ้านเจียง ซูอาวิชือคุณใจร้ายได้ยังไง แม่ลูกที่ไม่มีที่พึ่งคุณยังทนไม่ได้ คุณสมควรเป็นคุณนายเจียงใหม่อะ เฉินยวนอย่าโทษพี่สาวฉันไม่ดีเอง เธอถึงได้รดน้ำใส่ฉัน นี่มัน ๆ ฉันสู่อวิชือกล้าทำก็กล้ารับ แก้วนี้ต่างหากที่ฉันสาดฐานะภรรยาของตระกูลเจียง ฉันไม่เอาอีกแล้ว ดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเด็กคนนี้คือลูกชายตัวน้อย ที่ถูกต้องตามกฎหมายของตระกูลเจียง ส่วนเธอไม่ใช่สิ่งใดเลย เจียงเฉินหยวนถ้าไม่มีฉัน ลองดูสิว่าเธอจะยืนหยัดได้ถึงเมื่อไหร่ สายตาของพี่สะใภ้เธอจะทิ้งบ้านนี้ไปหรือเปล่านะ พี่สะใภ้ ชาตินี้ฉันถูกเธอประทับตราไปตลอดกาลแล้ว อย่าร้องให้แล้ว พี่สะใภ้นี่คือของมั่นแห่งความรักของพวกเธอไม่ใช่เหรอ เธอจะเผามันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ คนที่เปลี่ยนใจ ของก็เปลี่ยนรถไปแล้ว เมื่อรักษาไว้ไม่ได้ เผาทิ้งไปซะก็สะอาดตา พี่สะใภ้แต่ความสัมพันธ์10 ปีของพวกเธอ เนียนชูเธอกลับไปเถอะ ปล่อยให้พี่สะใภ้ได้อยู่เงียบๆคนเดียว ตกลง ถ้ามีอะไรก็เรียกฉันนะ ลูกชาย พ่อมาเล่นกับหนูหน่อย ได้ เธอก็ยังไม่ออกมาไม่มีเสียงใดๆเลย ใช่ค่ะคุณนายล็อกประตูจากด้านในไม่ให้ใครเข้าไป ฉั
ฉันยอมเธอมาตลอด10 ปี ตอนนี้แค่รับลูกตัวเองกลับมา ก็ทำหน้าทำตาให้ดูตามใจเธอมาจนเสียคน เฉินหยวนอย่าโกรธแล้วนะพี่สาวเธอ บางทีฉันอาจจะคิดไม่ออก คืนนี้มาหลับที่ฉันนะฉันจะปลอบใจเธอเอง คุณหนูตอนนี้มีแต่คุณเท่านั้นที่ช่วยคุณนายได้ ฉันจะนิ่งดูได้ไม่ได้ พี่ชายเขาไม่รู้เลยว่าตัวเองเสียอะไรไป ถ้าพี่สะพ้ายหมดใจจากไปตระกูลเจียงของเรา ก็จบสิ้นทั้งหมด ยังบอกว่าเป็นพี่เลี้ยงนี่ชัดเจนว่ากำลังปักมีดเข้าที่หัวใจพี่สะพ้ายเฉินหยวนเธอเก่งมากเลยทำให้คนติดใจแบบนี้เสมอ นอนเถอะ จริงๆ แล้วดูดีแต่ใช้ไม่ค่อยได้แค่5 นาที ก็หมดแรงแล้วไร้ประโยชน์จริงๆ ตำแหน่งแม่บ้านของตระกูลเจียงจะต้องเป็นของฉัน ใครพูด โอ้ไม่มีใครพูดนะอาจจะเป็นเสียงหมาเห่าเฉินหยวนเธอเหนื่อยมากแล้วพักผ่อนให้เต็มที่อะเนียนชูฉันแนะนำให้เธอประหยัดแรงเธอ ตอนนี้ทั้งโลกต่างก็ยอมรับแล้วว่าเธอสู้เอาวิจือไม่มีทางมีลูกยิ่งเธอเอะมากเท่าไหร่ยิ่งดูเหมือนว่าเธอ ยุยงให้เธอสร้างปัญหาถ้าเธอไม่อยากให้พี่ชายกลายเป็นศัตรูกันก็กลับไปที่ห้องของเธอให้เรียบร้อย ประธานสู้โปรดยืนยันอีกครั้งเงินทุนหมุนเวียนทั้งหมดของกลุ่มอวีชื่อหลังลงนามในข้อตกลงภายใน72 ชั่วโมงจะถูกโอนทั้งหมดเข้าสู่บัญชีกองทุนต่างประเทศของคุณซึ่งหมายความว่ากลุ่มอวีชื่อในประเทศเนื่องจากสายส่งเงินทุนขาดภายใน3 วันจะเริ่มขั้นตอนการล้มละลายประธานสู้การแบ่งแยกทรัพย์สินหลังแต่งงานได้รับการตรวจสอบแล้วผลการคำนวณขั้นสุดท้ายคุณเจียงไม่เพียงแต่ไม่มีสิทธิ์แบ่งทรัพย์สินใดๆแต่ยังเป็นหนี้เพิ่มอีก200 ล้านหากไม่ชำระหนี้ภายใน1 เดือนจะล้มละลาย อาวีชือ ฉันจริงจะหยวนขอสาบานต่อหน้าท่าน ตลอดชีวิตนี้จะไม่ทรยศต่อท่านหากผิดคำสาบาน ขอให้หมดเนื้อหมดตัวไร้ลูกสืบสกุล รอดูกันเจียงเฉินหยวน นี่เธอสาบานเองนะ พี่สู่ฉันพาลูกมาหาพี่แล้วต่อไปนี้ พี่ก็จะเป็นแม่ในนามของเขาลูกจ๋าเร็วเรียกแม่ออกมาสิ ไม่เอาเธอไม่ใช่แม่ของฉันคือคุณ ให้พวกเขาออกไป ท่านผู้หญิงปฏิเสธพบแขกโปรดกลับได้ทำท่าอะไรกันรอฉันได้นั่งตำแหน่งคุณนายเศรษฐีดูเธอยังไม่โดนไล่ออกไป หยุดอยู่ตรงนั้น น้องเหนียนชูอย่างน้อยฉันก็เป็น แม่ของหลานชายเจ้าเมื่อเห็นฉันแม้แต่คำทักทายก็ไม่มีนี่คือการอบรมสั่งสอนของตระกูลเจียงหรือ เธอแค่เป็นนางบำเรอก็มาพูดเรื่องการอบรมสั่งสอนกับฉันได้ ยิ่งกว่านั้น เด็กคนนี้มาจากไหนเธอคิดจริงๆหรือว่า จะหลอกลวงคนทั้งโลกได้เนียนชูมีอะไรมาที่ฉัน เด็กมันไม่รู้เรื่อง ลูกชาย เฉินหยวน เร็วมาดูลูกสิ เจียงเหนียนฉูเธอกำลังทำเรื่องไร้สาระอะไรอีกแล้ว เฉินหยวน คุณก็อย่าโทษน้องเหนียนชูเลยผิดฉันเอง
ไม่ควรหวังว่าจะได้รับการยอมรับจากทุกคน เราไปกันเถอะ เฮ้อไปไหนอีกนี่คือบ้านของคุณเอง เจียงเหนียนชูขอโทษพี่สะพ้ายซะ เร็วๆหน่อย พี่สะพ้ายพี่สะพ้ายของฉันมีคนเดียว พี่ใหญ่คุณเพื่อคนนอกคนหนึ่ง ถึงกับไม่แยกถูกผิดแล้วหรือ คุณ ฉันดูแล้วคุณถูกซูหยูชื่อสอนให้ไร้วินัยไปหมดแล้ว วันนี้ฉันจะแทนพ่อแม่สั่งสอนคุณให้ดี ให้คุณรู้ว่าอะไรคือความอาวุโสและความเคารพ หยุด สวัสดีท่านผู้หญิง พี่สะพ้ายใหญ่ อ้าว เหมือนเหยาไม่เป็นไรนะมือคุณไม่เป็นไรใช่ไหม เจ็บไหม เฉินหยวนฉันไม่เป็นไรอ้าว คุณไม่ต้องกังวล พี่ใหญ่ตาคุณบอดแล้ว หรือพี่สะพ้ายใหญ่กำลังเลือดไหล คุณมองไม่เห็นหรือ เธอเป็นผู้หญิงแกร่งบาดแผลเล็กน้อยนิดหน่อยอะไรกันเหมือนเหยาของเราร่างกายอ่อนแอทนอะไรแบบนี้ไม่ได้หรอก คุณ ดี ฉันรอดูคุณกับเหมืองในเหยาอ่อนแอของคุณนั่น จะจัดการกับปัญหานี้ยังไง แม่บาดเจ็บแล้ว ลูกไม่เป็นไรนะ แม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกอย่าร้องนะ พ่อหนูกลัว ดูสิ ให้คุณไว้คุ้มครองความปลอดภัย พระพุทธเจ้าข้าพเจ้าใช้ชีวิตของข้าพเจ้า แลกกับความปลอดภัยของเขา หนูไม่เอา หนูต้องการแค่พ่อ โอเคพ่ออยู่ตรงนี้ โอ้ยอันนี้ไม่ใช่ว่าพี่สาวให้คุณเหรอ เนื่องจากคุณจะเหยียบย่ำความพยายามในการตัดหัวใจและไต ก็ถือว่าให้สุนัขกินไปแล้ว คุณกล้าตีฉัน คุณซูฮายูชีเธอบ้าไปแล้วหรือไง ลูกไม่เชื่อฟังแม่ก็ต้องรับแทน2 ตบ ถือว่าเป็นการขอโทษแล้ว เธอ เธอคิดจริงๆหรือว่าเด็กคนนี้เป็นลูกแท้ๆของเธอ รอให้เธอถึงขั้นที่ทุกคนหันหลังให้หมดทางไป ต้องมาแกะของขวัญชิ้นใหญ่ แกะอมพายกังวลนี่ด้วยมือตัวเอง เธอจะเข้าใจเองว่าอะไรคือกรรมสนอง เธอหมายความว่าอย่างไง ฉันหมายความว่าจงกอดลูกชายคนเดียวที่ได้มายากลำบากนี้ให้แน่นๆเถอะ พี่สะพ้ายยูฉี พี่สะพ้ายคนนี้ไปดูกันเถอะ ที่เธอพูดเมื่อกี้หมายความว่าอย่างไง เฉินหยวนพี่สาวแค่ไม่อยากให้ฉัน มีลูกกับเธอ เป็นความโง่ของฉันเองบ้านหลังนี้ คนที่ตัดสินใจได้ก็ยังเป็นพี่สาว เธอพูดไม่เป็นเรื่อง เราออกไปกันเธอจะได้ไม่รำคาญใจเธอไปเธอ ใครบอกว่าฉันตัดสินใจไม่ได้ บ้านหลังนี้เป็นของเจียงเฉินหยวน ฉันนี่แหละที่ตัดสินใจ ดูเหมือนฉันตามใจเธอเกินไปจริงๆ วันนี้ฉันจะให้เธอรู้ว่านี่คือบ้านเจียง ไม่ใช่บ้านสู่ ยูฉีแม่รู้ว่าเธอได้รับความอัดอั้น ผู้ชายตระกูลร่ำรวยใครจะไม่เจ้าชู้ถ้าแม่เป็นเธอละก็รับเด็กคนนี้ไว้ซะเธอยังไงก็เป็นเมียน้อย เธอรู้จักดีตราบใดที่ควบคุมเด็กไว้ในมือ ยวนเขาก็จะไม่ไปหา เมียน้อยคนที่4ที่5ทรัพย์สมบัติของเรา
ยังคงเป็นภรรยาของครอบครัวที่ร่ำรวยนี้ในมือของคุณ ต้องมีฝีมือบ้าง แม่ ใช่แล้วหยูฉีถ้าเป็นฉันยินดีให้เมียน้อยคนที่3ที่4เหล่านั้นคลอดออกมาเป็น18เอามาไว้ในชื่อเราทั้งหมดรอให้เราแก่ตัวลงพวกเด็กน้อยเหล่านั้นโตขึ้นมันก็เป็นของเราเป็นหลักประกันยามแก่หรือเปล่า ใช่แล้ว แม่มั่นใจจริงๆนะหวังว่าอนาคตอย่าได้ล้มเพราะ ถูกคนในครอบครัวแทงข้างหลัง และป้าสองอีกนั่นแผนเกษียณของป้าวางแผนมาอย่างรอบคอบจริงๆ หวังว่าในอนาคตเมื่อถึงเวลาที่เรื่องมาถึงตัวป้ายังคงมีจิตใจที่เปิดกว้างเหมือนวันนี้ได้ เธอนี่หยูฉีมีอะไรก็พูดกันดีๆสิ รอคอยที่จะได้เห็นพวกท่านเห็นกำสนองกับตาสักวัน ซูยูฉีลงไปขอโทษเดี๋ยวนี้ เฮ้เฉินหยวนพูดดีๆหน่อยสิ แล้ว ป้าวันนี้เรื่องนี้ใครก็อย่ามายุ่ง เฮ้เฉินหยวนช่างมันเธอไปกันเธอ ซูยูฉี รายงานภาวะมีบุตรยากถาวร ซูยูฉี ฉันรู้แล้วฉันรู้ว่าคนที่ไม่มีลูกคือเธอ ตอนนี้ฉันจับได้แล้วเธออยากหนีใช่ไหม พี่ชายฉันจะบอกความจริงให้ฟัง ที่จริงแล้วเฉินหยวนเห็นไหมเธอรู้ตัวนานแล้ว ว่าตัวเองไม่มีลูกเลยทนลูกเราไม่ได้ ตอนนี้เธอกำลังกลัวแล้วจะหนี อยากหนีเหรอ ซูยูฉีเธอทำหน้าแบบนี้ให้ใครดู เจียงเฉินหยวน ฉันคิดว่าเมื่อกี้เราพูดกันชัดเจนแล้ว พี่ชายพี่สะใภ้จะทิ้งคุณจริงๆ คุณจะมึนไปถึง เมื่อไหร่ อยากไปเหรอ เธอจะไปไหนได้ อย่าลืมสิ่งของทุกอย่างในบ้านนี้ฉันให้เธอทั้งนั้น ออกจากบ้านเจียงเธอก็ไม่มีอะไร เธอต่างหากที่ขาดฉันไม่ได้ บ้านเจียงจะมีวันนี้ได้เพราะฉันซูหยูฉี ตอนนี้เธอมาอวดรวยต่อหน้าฉัน เธอเป็นเด็กบ้านนอกคนจนคิดว่าตัวเอง เป็นเศรษฐีเหรอ เธอคิดว่าฉันปักด้วยความรัก ที่ฉันปัก คืออาณาจักรของตัวเอง ซูยูฉี นี่คือจุดจบของกลุ่มบริษัทยูฉีจินซิ่ว เธอจะบีบฉันใช่ไหมใครก็ได้ เอาเสื้อผ้าของเธอมาทำลายให้หมดไม่เหลือชิ้นเดียว เจียงเฉินหยวนเธอจำไว้ให้ดี วันนี้ไม่ใช่เธอและฉัน แต่ฉันซูหยูฉี ไม่ต้องการเธอแล้ว ถ้าเธอจะไป ก็คืนอำนาจการเงินมา ตอนนี้ฉันมีเมิ่งเหยาและลูกชาย ฉันไม่ต้องการเธอแล้ว ซูยูฉีเธอคิดสูงไปแล้ว ที่รัก ส่งมือมา ตราประทับนี้เธอเก็บไว้ต่อไปเธอจะเป็นผู้ใหญ่บ้านเจียง แม่บ้าน ถ้าคุณอยากได้กองขยะนี้ก็เก็บไว้เองเถอะ เจียงเฉินหยวน พาไอ้ลูกชายดีๆของคุณไปด้วย ให้ฉันดูสิว่าคุณจะบริหารตระกูลเจียงได้แค่ไหน ซูยูฉือ จำคำพูดวันนี้ของคุณให้ดี รอให้ฉันกับเมืองเหยาทำบริษัทเข้าตลาดหุ้น อย่ามาขอฉัน เจียงเฉินหยวน ขอให้คุณมั่นใจแบบนี้ตลอดไป พี่สะใภ้ เธอจากไปแบบนี้เลยเหรอ พี่สะใภ้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะอยู่ข้างคุณเสมอ สิ่งที่ควรเป็นของคุณคุณต้องได้คืนมาแน่นอนเล่ห์เหลี่ยมของหลิวเมืองเหยานิดเดียว ไม่เห็นมีอะไรเลย สิ่งที่พวกเขาแย่งชิงกันฉันเห็นว่าไม่มีค่าอะไร
เหนียนชูมากับฉันจะพาไปดู ว่าความมั่นใจที่แท้จริงเป็นยังไง พระเจ้านี่เป็นไปได้ยังไง พี่สะพ้ยคุณรวยขนาดนี้เลยเหรอ ทั้งหมดนี่มาจากไหนกัน ทั้งหมดนี่คือทรัพย์สมบัติที่ฉันสะสมมาตั้งแต่สมัยโบราณ พระเจ้าทรัพย์สมบัติในนี้ ซื้อตระกูลเจย10ตระกูลก็ได้ แค่กลุ่มบริษัทยูชื้อที่ทำแค่หัตถกรรม จะเอาเงินไหนมาดูแลค่าใช้จ่ายของตระกูลเจียงทั้งหมด อย่าพูดถึงการเป็นตระกูลเศรษฐีอันดับหนึ่งเลย ที่แท้พี่สะพ้ยคุณบริหารตระกูลเจียงมาหลายปี ก็ใช้เงินส่วนตัวเองสนับสนุนนี่เอง ตอนนี้ถึงตาหลิวเมืองหยาบ้างแล้ว ตระกูลเจียงคงจะล่มสลายเร็วๆนี้แน่ ไม่เกิน1 สัปดาห์ ตระกูลเจียงจะขาดทุนหมดทาง ตั้งแต่วันนี้ตระกูลเจียงฉันเป็นคนตัดสินใจ เพราะสภาพเศรษฐกิจไม่ดีเราต้องลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพ ตั้งแต่เดือนหน้าพวกคุณทุกคนลดเงินเดือน 20%แต่ฉันจะจ่ายเบี้ยประกันสังคม มาตรฐานสูงสุดให้คุณและฉันยังช่วยคุณสมัคร6ประกัน2กองทุนซึ่งมากกว่าสมัยสุยูชื้ออยู่ถึง1ประกัน1กองทุนเลย นี่เป็นสวัสดิการที่หายากนะฮื่อหลิวผู้จัดการ6ประกัน2กองทุนของคุณนี่เราไม่สนใจหรอกโบนัสที่คุณยายให้เราทุกเดือนยังมากกว่าเงินเดือนที่คุณหักหลายเท่าอังเปาปีใหม่ที่คุณยายแจกก็จ่ายกองทุน2กองทุน10 ปีได้แล้วคุณนี่ลดเงินเดือนเราอย่างแยบยลเลยพูดได้เพราะจังเลยดูชุดคุณนี่สิรวมทั้งหมดทั้งตัวยังไม่เท่าผ้าเช็ดหน้าของคุณในเราเส้นเดียวแพงกว่ายังกล้าพูดว่าจะพาเรามีชีวิตดีไปเลยใช่แล้วพวกคุณนี่คือวิธีจัดการที่วิทยาศาสตร์ที่สุดระบบของซูซินั้นล้าสมัยไปแล้วเนื่องจากบัตเลอร์หลิวต้องการการจัดการทางวิทยาศาสตร์งั้นพวกเราก็ขอตัวก่อนรอคุณนายกลับมาก่อนพวกเราค่อยมาทำงานไปหยุดทั้งหมดหยุดให้หมดกบฏพวกคุณนะกบฏหมดแล้วซูยูซีนี่เป็นเพราะคุณทั้งนั้นที่ทำให้คนใช้ดีแบบนี้พี่สะพ้ายคุณพาฉันมาที่นี่จริงๆแล้วเพื่ออะไร เพราะฉันจะต้องจากไปแล้ว อะไรนะ คุณ พี่สะพ้ายคุณเป็นองค์หญิงจริงๆด้วย นีอันชู คุณอยากกลับยุคโบราณกับฉันไหมด้วยอำนาจและตำแหน่งของฉัน รับรองได้ว่าจะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีกว่าตอนนี้แน่นอน พี่สะพ้ายถ้าฉันไปกับคุณพ่อแม่จะทำยังไงและอีกอย่าง ฉันมั่นหมายกับเชนโจแล้ว ก็ใช่นี่คือโลกของคุณรากของคุณอยู่ที่นี่ และฉันก็ควรกลับไปยังที่เป็นของฉัน นีอันชู มานีอันชูเก็บทั้งหมดนี้ไป ไม่นี่มัน นีอันชู ความรักอาจทำร้ายคุณแต่จำไว้ว่าเงินที่กำอยู่ในมือ และความสุขุมในหัวของคุณไม่เคยมีเวลา อย่าให้ความรู้สึกทำให้คุณสูญเสียตัวเอง พื้นฐานของการดำรงชีวิต และตามเอกสารทั้ง3นี้รอพี่ชายคุณ จนถึงทางตันเมื่อนั้นคุณค่อยให้เขาเปิดด้วยมือตัวเอง ฉันรู้แล้วพี่สะพ้ายฉันทนคุณไม่ได้ พี่สะพ้าย UC อยากไป UCA เชนยวนถ้าวันหนึ่ง คุณทรยศฉันจะจากที่นี่ไปโดยไม่ลังเล ไม่กลับมาอีกแล้วจองเชนยุน เราจบกันที่ตรงนี้ เชนยูเอ็นคุณเป็นอะไรไป ฉันฝันว่า UCA จากไปแล้ว จากไปโดยไม่หันหลังมอง ฝันนี้ช่างสมจริงเหลือเกิน เชนยูเอ็นคุณแค่ถูกคำพูดของเธอทำให้ตกใจคุณ2 คนใช้ชีวิตร่วมกันมา10 กว่าปีแล้ว เธอจะไปก็ไปนานแล้วอย่าทำให้ตัวเองตกใจไป ไม่ได้ฉันต้องไปหาเธอ
เฮ้ยเฮ้ยเฉินหยวน เหนียนชู ยู่ฉืออยู่ไหน พี่สะพ้ยเธอนอนหลับอยู่ข้างใน ยู่ฉือฉันรู้ว่าเธอโกรธมาก แต่ฉันจะทำยังไงได้ล่ะฉันเป็นลูกชายคนเดียวของตระกูลเจียง การสืบทอดวงตระกูลเป็นหน้าที่ของฉัน เธอจะเข้าใจความยากลำบากของฉันไม่ได้เลยเหรอ เราสามีภรรยากัน10 ปีเธอต้องมาคิดคำนวณแบบนี้เหรอ พี่ชาย ประตูไม่ได้ล็อก ทำไมไม่เข้าไปบอกพี่สะพ้ยด้วยตัวเองล่ะ ความทุกข์ยากของเธอ เฉินหยวน ไม่เป็นไรนะลูก ลูกฝันร้ายร้องให้ไม่หยุดเรียกหาแต่พ่อ ฉันปลอบไม่หยุดจริงๆ เธอช่วยอยู่กับเขาได้ไหม พ่อกอด ดีซูยู่ฉือฉันให้โอกาสเธอแล้ว เธอยังทำตัวแบบนี้ดูสิเธออย่ามาขอฉันอีกตลอดชีวิต พี่ชายถ้าพี่ผลักประตูเข้าไปดู พี่จะพบว่า พี่สะพ้ยเธอไม่ออกมาเพราะเธอจากไปแล้ว แต่พี่สะพ้ยกลับไปยุคโบราณก็ดีตรงนี้ ไม่คู่ควรกับเธอเลย ใช่ดอกลิลลี่วางตรงนั้น วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงาน10 ปี ของเฉินหยวนกับยู่ฉือต้องจัดให้ ยิ่งใหญ่สมเกียรติใช่แล้วยู่ฉือดูแลบ้านนี้ มา10 ปีไม่งานก็ความเหนื่อย ไอ้หนุ่มสนนึกออกแล้วจัดงานครบรอบ10 ปีขอคืนดี ดีจริงๆ จะว่าไปเธอก็น่าจะหายโกรธแล้ว เฉินหยวนยอมลดตัวก่อนแล้ว จะให้เธอไม่เอาตำแหน่งคุณนายเจียง เพราะเรื่องเด็กคนนี้หรือใช่แล้วผู้หญิงข้างนอกแถวยาว รอเข้าเรือนเจียงกันเธอคนหนึ่งที่เคยเร่ร่อนตามถนน ได้มาถึงวันนี้ก็ถือว่าโชคดีสุดๆแล้ว แม่ป้าสองจัดได้ดีนะขอบคุณมาก ทั้งหมดนี้จัดตามที่เธอสั่งมา กับข้าวเหล่านี้เป็นของที่ยู่ฉือชอบกินที่สุด ฉันหยวนนี่ใส่ใจจริงๆ เค้กก้อนนี้ยู่ถือเห็นต้องชอบแน่ ผู้หญิงน่าปลอบหน่อยก็หายแล้ว เธอควรจะลงบันไดเมื่อฉากนี้เพียงพอแล้วไหนล่ะพ่อ จากบ้านเราเธอจะไปไหนได้ ทำไมเธอยังไม่ลงมาจากชั้นบนเลย คนใช้ไปเรียกแล้วเดี๋ยวมาก็มา พี่สาวมีบุญจริงๆเลยนะที่ได้เฉินหยวน กับคุณป้าคุณลุงตั้งใจให้แบบนี้แต่ว่า เรารอมานานขนาดนี้แล้วเธอยังไม่ลงมาสักที หรือว่ายังโกรธผมอยู่เหรอ เป็นไปไม่ได้หรอกเธอน่าใส่ใจวันนี้มากกว่าผมอีก ทุกปีนะจำได้ชัดกว่าผมอีกตอนนี้ ต้องอยู่ข้างบนแต่งตัวแน่ๆเดี๋ยวคงเซอร์ไพรส์ผม เหนียนชูมาได้พอดีเลย รีบไปเรียกพี่สะใภ้ลงมาสิครอบครัวเราทั้งบ้าน รอตัดเค้กกันอยู่ ไม่ต้องรอแล้ว อะไรนะ ผมว่า ไม่ต้องรอแล้ว พี่สะพ้ายของผมเธอจากที่นี่ไปแล้ว ไปแล้วเธอจะไปไหนได้ คนที่ไม่มีครอบครัวเธอจะไปไหนได้ ไม่พี่สะพ้ายบอกว่าเธอกลับไปยุคโบราณแล้ว เจียงเหนียนชูนายแต่งเรื่อง ก็แต่งให้มันดูดีหน่อยสิเธอแม้แต่บัตรประชาชน ยังเป็นฉันทำให้เธอเลยผู้หญิงที่มาไม่รู้ที่มา ยังกลับยุคโบราณอีก เนียนชูนะเธออารมณ์ไม่ดีฉันเข้าใจ แต่นายให้เหตุผลแบบนี้มันเกินไปแล้ว
ใช่แล้วอะไรยุคใหม่ยุคโบราณเธอก็แค่ ผู้หญิงเร่ร่อนไร้บ้านโชคดีถูกเฉินหยวนเก็บมาแล้วยังคิดว่า ตัวเองเป็นใคร พอแล้วเหนียนชูนายรีบขึ้นไป เรียกเธอลงมาให้ฉันให้เธอมาบอกเราเอง พวกเรานับเพื่อวันครบรอบนี้ทั้งบ้านออกแรงกัน ฉันพูดดีๆเธอกลับมาทำท่าให้ฉันดู ใช่แล้วทั้งบ้านวุ่นวายมาหลายวันเพื่อวันนี้ วันครบรอบแต่งงานเธอไม่ยอมโผล่หน้ามาเลยเอาแต่ใจสุดๆ ใช่แล้วเหนียนชูอยากแก้ตัวให้เธอ ทะเลาะกันก็คืนดีกันเร็วๆสั่งให้เธอลงมาเร็วๆ ผมพูดความจริงพวกคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม พี่สะพ้ายจากไปแล้วจะไม่กลับมาอีก ฉันยอมทนต่ำตอมอขนาดนี้เธอยังกล้าเล่นฉัน ดีนี่คือการบังคับให้ฉันตัดขาดกับเธอ พี่ ของที่พี่สะพ้ายทิ้งไว้ให้พี่เปิดดูเองสิ ก็จะรู้แล้วเฉินหยวนดูสินายเพื่อพี่สาว จะเตรียมมาอย่างตั้งใจนายขนาดนี้ทั้งดอกไม้ ทั้งเค้กพี่สาวทิ้งแค่ซองเอกสารเก่าๆให้นายว่าเธอคิดว่านายไม่คู่ควรให้เธอใส่ใจหรือเปล่า เป็นแบบนี้อีกทุกทีเป็นแบบนี้เอาแต่ใจนิดหน่อย ให้ทั้งบ้านต้องกังวลไปด้วยบังคับให้คนไปปลอบ บอกเธอไปเลยถ้าเธอไม่ยอมออกมาให้เห็นครั้งนี้ ฉันจะไม่ยอมให้อภัยเธอไปชั่วชีวิต เฉินหยวนอย่ากโกรธไปเลยนะพี่สาวน่าอาจจะแค่คิดไม่ตกชั่วขณะหนึ่งบางที เธอแค่อยากใช้วิธีนี้ให้คุณใส่ใจเธอมากขึ้น ใส่ใจ อืม ดีฉันจะให้เธอรู้ว่าความเสียใจเป็นยังไง เฮ้อโอ้ยนี่ ตระกูลเจียงของเราตอนนี้กลายเป็นเรื่องตลกที่สุดในเจียงเฉิงแล้วยูชื่อเธอนี่ไม่เข้าใจเรื่องจริงๆแต่งงานมาแล้ว10 ปี มีอะไรทนไม่ได้อีกเหรอจ้ะแม่ พี่ชายไม่รักษาสัญญาก่อนนี่นะพี่สะใภ้เธอไม่ได้เอาแต่วายเธอกำลังปกป้องศักดิ์ศรีและขีดจำกัดของตัวเองต่างหาก ลูกรู้อะไรไหมเด็กอยู่ใต้ชื่อเธอแล้วนะ เธอยังจะเอาอะไรอีกล่ะจะให้ไล่สายเลือดตระกูลเจียงของเรา ออกไปไม่ได้หรอกพี่สะใภ้พูดถูกนะจะให้เรื่องแบบนี้เอาแต่วายอีกเหรอเราต้องชักชวนเธอให้ใส่ใจกับสถานการณ์โดยรวมห้ารอให้เรื่องชูสาวนี่มาตบหน้าเธอเองก่อน ดูสิว่ายังจะพูดได้เบาๆแบบนี้ไหมคุณนาย คุณนายที่2ไม่ดีแล้ว ที่ประตูมีผู้หญิง5 คนมา พาเด็กมา10 คนบอกว่าเป็นลูกของคุณย่าที่2ฉันกำลังส่งเสียงโห่ร้องเพื่อขอสถานะ ผู้หญิง5 คนเด็ก10 คนใช่ พ่อ เจียงหยวนฟานอยู่ไหนออกมา เจียงหยุนฝัน พ่อ เจียงหยวนฟานออกมา พ่อ เจียงหยวนฟาน พ่อ พ่อ พวกนายเป็นใครกันแน่ เจียงหยวนฟานอยู่ไหนให้เขาออกมา วันนี้เรามาเพื่อขอคำอธิบาย ลูกก็ให้กำเนิดแล้วจะให้ ไม่มีชื่อไม่มีตำแหน่งไปตลอดไม่ได้ ลูกน้อยเรามาหาพ่อแล้ว เจียงหยวนฟานไปไหนแล้วกล้าทำให้กล้ารับเหรอ อย่าหุนหัน ใช่แล้วอยู่ชื่อถ้าเป็นฉันอยากให้พวกน่ารักนั่นมีลูกสัก18 คน เอามาไว้ในชื่อเราทั้งหมดรอเราแก่แล้ว พอเจ้าตัวน้อยพวกนั้นโตขึ้นมันก็เป็นของเรา เป็นการประกันยามชราไม่ใช่เหรอ โอ้ย พี่สะพ้ยเพิ่งจากไปได้ไม่กี่วันสายเลือดตระกูลเจียงนี่ยิ่งเจริญรุ่งเรืองขึ้นมีลูกนอกสมรส10 คน ความสามารถในการขยายสายเลือดของลุงนี่ทำให้ฉันตาตื่นจริงๆจองยูเอ็นแฟนฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เรา2 คนแตกหักแต่ไม่คิดว่านอกจากฉันแล้วคุณยังเลี้ยงนางเอก4 5 6น่ารักไว้เต็มไปหมดวันนี้ถ้าคุณไม่ให้ ฉันกับลูกได้ตำแหน่งฉันจะให้คนทั้งเมืองรู้ให้พวกเขาได้เห็นว่าคุณลุงที่ดูสภาพแบบนี้ หน้าตาเป็นยังไง
พ่อ เอ้ยไม่อย่าเรียก พ่อ ลุงสองมานี่ กล้าทำก็ต้องกล้ารับกล้าเผชิญหน้านะมาสิ นี่มันอะไรกันคุณดูเอง ไอ้เชนยูนนี่เป็นความผิดพลาดชั่ววูบของผมทั้งนั้นไม่นั้นผมก็รับพวกเธอ เข้ามาเป็นเมียดีกว่า รับเป็นเมีย ฮะ ลุงสองคุณบ้าไปแล้วนี่คือการมีภรรยาหลายคนเป็นเรื่องผิดกฎหมาย คุณอยากให้ครอบครัวเจียงของเราขึ้นข่าวหน้าแรก ชื่อเสียงของครอบครัวเจียงเราจะเอายังไง เร็วไปเรียกยูซีลงมา ให้เธอจัดการเรื่องยุ่งเหยิงพวกนี้เธอถนัดจัดการ เรื่องแบบนี้ที่สุด ต้องเช่นอย่างนั้นตอนที่คุณพาเมียาวกับลูกนอกสมรสกลับมาฉันช่วยคุณยังไง บอกให้ยูซีใจกว้างตอนนี้ถึงตาฉันบ้างคุณมาคุยกับฉันเรื่องกฎหมายชื่อเสียง สรุปแล้วกฎของครอบครัวเจียงก็มีไว้ให้คุณคนเดียวสินะ คุณซูยูซีให้คุณลงมาด้วย บ้านนี้คุณยังจะดูแลไหมพวกนี้มันก็เป็น เรื่องของคุณตอนนี้คุณซ่อนตัวอยู่เงียบ UCA เร็วๆหน่อยพี่ พี่สะพ้ยสั่งไว้ว่าถ้าครอบครัวเจียงมีปัญหาให้เปิดเอกสารนี้ ข้างในมีวิธีแก้ ปกติคุณเที่ยวเตร่ฉันก็ทนมาแล้ว ตอนนี้มีลูกนอกสมรสมากมายขนาดนี้คุณยังจะรับพวกเธอเป็นเมียอีก คุณไม่มีจิตสำนึกหรือป้าคนที่สองรู้ ว่าลุงสองเที่ยวเตร่นอกบ้านแต่กลับใช้เหตุผลว่าเพื่อภาพรวม พี่สะพ้ยล้างสมองตัวเองบอกว่าไม่เคารพความอดทนอดกลั้น จะได้รับการเหยียบย่ำมากขึ้นเท่านั้น พ่อแล้ว ไม่รับเป็นเมียแล้วจะให้คนอื่นหัวเราะเหรอตอนนั้น เช่นยูเอ็นถ้ามันเงากลับมา คุณก็เคยเรียก UCA ว่าใจกว้างไม่ใช่เหรอตอนนี้ถึงตาคุณแล้ว ร้องให้เอาไวๆเป็นอะไรไปตัวเองยังลูกชาย ก็ไม่มีศักดิ์คนยังมาชอบจับจดจ้องตอง ลมน้ำเปลี่ยนทิศเวลาชี้แนะคนอื่นพูดคำว่าคนรวยเป็นเรื่องปกติ พอถึงตัวเองทุกคำพูดคือความอับอายขายหน้านี่คือบูมเมอแรง ที่ป้าสองรับให้มั่น ๆซูยูซีคุณรีบมาเลยช่วยจัดการให้ฉันที คุณจะหลบหนีไปถึงเมื่อไหร่บ้านกลายเป็นจลาจลไปหมดแล้ว UCA คุณชายคุณนายได้ออกจากบ้านเจียงแล้ว ท่านให้ฉันบอกทุกคนว่าเรื่องบ้านเจียงไม่เกี่ยวอะไรกับท่าน จากนี้ไป โปรดจัดการกันเอง ซูยูซีคุณ พี่ชาย เอกสารที่พี่สะพ้ยทิ้งไว้ให้คุณ คุณควรดูให้ดี อย่าซูยูซีคุณกล้าจริงๆ ยังทำให้ฉันเป็นหนี้200 ล้านอีก เช่นยูเอ็นอย่าให้เธอ หลอกได้นี่แค่เป็นวิธีที่ผู้หญิงใช้เกี่ยว ฉันจะจ้างทีมทนายที่ดีที่สุดในเจียงเฉิงให้คุณ ฉันรับประกันว่าคดีนี้เธอชนะไม่ได้พี่ชายฉันพูดถูก ผู้หญิงที่มาไม่รู้ที่มาอย่างเธอจะรู้อะไรเกี่ยวกับกฎหมาย ข้อตกลงนี้ถือว่าไม่ได้เช่นยูเอ็นนั่น เรื่องเร่งด่วนตอนนี้ เมื่อเธอทำท่าทางไม่ยอมลงมาแบบนี้พวกเรา ก็ไม่จำเป็นต้องยื่นหน้าไปต้อนรับน้ำร้อนใส่แล้วไม่ใช่เหรอ เรื่องแค่นี้ปล่อยให้ฉันจัดการ ไม่ยาวคุณนี่แหละที่เข้าใจใจ ลุงสองถ้าจะให้ฉันพูดเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร คุณไม่ควรประกาศต่อสาธารณะว่าคุณกับป้าสองนั้น ความสัมพันธ์แตกหักมานานแล้วป้าสองคุณก็อย่าโกรธ รับเงินแล้วจากไปอย่างสมศักดิ์ศรีนี่ก็ดีไม่ใช่เหรอ ไม่ยาวคุณนี่ไม่ใช่เล่น ชินยูเอ็นคุณอย่าเพิ่งร้อนใจ ทั้งหมดนี่แค่เป็นรูปแบบเดินตามขั้นตอนเท่านั้น ลุงสองคุณก็บอกต่อสาธารณะว่าผู้หญิงคนนี้ คือคนที่คุณแต่งงานมาอย่างถูกต้อง และแบบนี้ลูกชายของเธอ ก็จะเป็นไปตามธรรมเนียมอย่างถูกต้องสมบูรณ์ แบบนี้บ้านเจียงก็ได้ทั้งเนื้อทั้งหนังไม่ใช่เหรอ ดีแบบนี้ทั้งรักษาหน้าตาบ้านเจียง และแก้ปัญหาได้ด้วยสูงคุณนี่สูงจริงตกลงทำแบบนี้ ตอนนี้ฉันจะพาพวกเธอไปจัดที่อยู่ดีไป คุณน่ารักจัง
สมองคุณคิดได้เร็วดีนะ รู้ไม่ยากคุณเพื่อจะได้ขึ้น ตำแหน่งคุณในเจียงจริง ๆ ใช้แผนการมากมาย และ3จำเอกสารนี้รอพี่ชายคุณ ตอนที่สิ้นหวังแล้วเอาไปให้เขาปล่อยให้เขาเปิดเอง ฉันรู้แล้วทำเองกินเองจริง ๆ ถุงสีเหลืองน่าแค่เรียกน้ำย่อย พี่ใหญ่ฉันรอคอยอยู่เลยให้คุณเปิดเอง แล้วตอนที่เปิดอีก2 ถุงจะเป็นยังไง UC เปิดประตูทีนี่ฉันเอง ฉันป้านะป้ามาขอโทษแล้ว ไม่ควรบอกให้คุณใจกว้างไม่ควรพูดแบบนั้น ผู้ชายตระกูลใหญ่ก็เป็นแบบนี้กันมาสนองแล้ว ป้าเจ็บตรงนี้มากเหมือนมีดแทง UC จ๋าเปิดประตูทีได้ไหม UC ป้าอย่าเป็นแบบนี้ พี่สะพ้ายเธอไม่ได้ยินแล้ว เนียนชูมาพอดีเลย ช่วยบอกพี่สะพ้ายทีให้เธอออกมาดูแลเรื่อง บ้านนี้กำลังพังแล้วป้า ไม่ใช่ความผิดป้าเป็นความผิดลุงแต่ ผู้หญิงหลายคนก็เป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ตั้งแต่เด็กทุกคนก็บอกให้อดทน ทนอีกต้องคิดถึงภาพรวม จุดจบของพี่สะพ้ายก็เห็นแล้ว จะทนไปถึงเมื่อไหร่จนถูกไล่ออก ดูเธอกับลูกนอกสมรสแบ่งทุกอย่างเหรอป้า พี่สะพ้ายบอกฉันว่าความหวังเดียวของผู้หญิง ห้ามเป็นผู้ชายการแต่งงานและตระกูล แล้วฉันจะหวังอะไรได้ล่ะ ความหวังเดียวของผู้หญิง มีแค่ตัวคุณเอง ความฉลาดความสามารถและเงินในกระเป๋าคุณ ตอนนี้เขามีหลักฐานชัดเจนฟ้องหย่าบริษัทรักษาทรัพย์สิน ให้เขาออกไปจากบ้านเนียชู ป้าอายุก็มากแล้วจะหย่าก็เพราะก่อนหน้านี้เสียเวลาไปมาก ถึงต้องทวงคืนพร้อมดอกเบี้ยเก็บเงินไว้ ไปที่ไหนก็ใช้ชีวิตสบายๆได้ทำไมต้องอยู่ที่นี่ดูสีหน้าคนอื่น คุณพูดถูก ฉันฟังคุณช่วยบอก UCT ขอโทษเธอด้วยฉันเชื่อว่าเธอจะสนับสนุนฉัน พี่สะพ้ายคุณอยู่ในยุคสมัยที่ห่างไกล สบายดีไหม คุณเจียงต้องบอกตรงๆว่าถ้าฟ้องต่อผลอาจจะไม่ใช่แค่ยืนตามคำตัดสินเดิม จะทำให้คุณออกไปข้างนอกจริง อะไรนะ ๆ เธอไม่มีวิธีอะไรเลยเหรอ บ้านหลังนี้ตึกนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ได้โอนไปอยู่ในชื่อคุณเจียงเหนียนชู แล้วตามกฎหมายแล้ว ตอนนี้พวกคุณถือว่าแค่มาอาศัยอยู่ชั่วคราว คุณเจียงเหนียนชูเป็นเจ้าของทรัพย์สินนี้ จึงไม่ถูกไล่ออก นี่ เฮ้พี่ใหญ่คุณเย่ภรรยาของคุณยื่นฟ้องข้อหาความผิดร้ายแรง เรียกร้องแบ่งทรัพย์สินสมรสทั้งหมดรวมถึงทรัพย์สินที่ซ่อนไว้ในต่างประเทศศาลได้แช่แข็งบัญชีที่เกี่ยวข้องและตรวจพบว่าคุณมอบทรัพย์สินจำนวนมาก ให้บุคคลที่3ภรรยามีสิทธิ์เรียกรับคืน คุณอาจสูญเสียทุกสิ่งและต้องแบกรับหนี้ก้อนใหญ่จบแพ้ผู้หญิงหน้าเหลืองนี่กล้าแบ่งเงินเก็บของฉันเลยต้องเป็นซูอยู่ชื่อที่ยุยงแน่ๆเธออยากกันเองก็พอแล้วยังจะมาทำลายฉันอีกฉันยวนตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะโกรธแล้วไปห้องอยู่ถือเร็วไปขอโทษเธอให้ดีพูดจาให้นุ่มนวลหน่อยผู้หญิงนี่ปลอบหน่อยก็หายโอเคคู่สมรส10 ปีแล้วเธอคงไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกฉันยวนแค่ก้มหัวลงเรื่องนี้อาจยังมีทางแก้ไขโอเค รีบไป ยูชื่อพวกเราคุยกันได้ไหม ยูชื่อฉันผิดฉันไม่พูดอะไรเลยอย่าพูดคำให้พวกนั้นเมื่อฉันกลับมากับลูก
พี่ใหญ่เขาผิดคิดว่าฉันเป็นพี่สะใภ้ ฉันอ่านเอกสารหย่าแล้ว10 ปีความรู้สึก เธอจะให้โอกาสฉันอีกสักครั้งไม่ได้เหรอ สูญเสียทุกอย่างถึงรู้ว่าผิดก่อนหน้านี้ไปไหนมา ตอนนี้บ้านวุ่นวายไปหมดขอแค่เธอยอมออกมาดูแลฉัน ฉันสามารถส่งเด็กไปเลี้ยงที่ต่างจังหวัด จะไม่ให้เขามีผลต่อพวกเราแบบนี้ได้ไหม คุณหนุ่มคุณนายต้องการพักกรุณากลับ ซูยูจือฉันยอมถอยมาถึงขั้นนี้แล้ว เธอจะให้ฉันทำยังไงอีกเธออยากเห็นตระกูลเจียงล่มสลายไหม กรุณากลับก่อน ได้ฉันจะรอดูวันแต่งงานของเหนียนชู เธอจะทนไม่ออกมาไม่ได้เหรอ ว้าวสวยมากเหนียนชูรูปแบบนี้ เหมือนตัดเย็บเฉพาะตัวคุณเลย แต่ผู้อำนวยการลูกของคุณทำไมไม่มาละเลื่อนตำแหน่งแล้วยุ่งขนาดนี้เลยกระทั่งลองชุดแต่งงานปล่อยให้คุณมาคนเดียวเขาเพิ่งเข้าบริษัทอยู่ชื้อได้ตำแหน่งผู้อำนวยการไม่ใช่เรื่องง่ายต้องต้อนรับแขกมาก ต้องเข้าใจเขาหน่อยนะฉันว่าถ้าไม่ใช่เพราะคุณและพี่สะใภ้เขาจะได้เป็นผู้อำนวยการหรือตำแหน่งสูงขึ้น ใจก็ลอยตามเวลาตามคุณนั่นตลอด24 ชั่วโมงล้อมรอบคุณตอนนี้กลับมาทำเป็นใหญ่เขาไม่ได้อธิบายเหรอฉันบอกคุณเลยนะผู้ชายมีเงินก็เปลี่ยนเป็นคนเลวเขาเมื่อเร็วๆนี้ชอบหลบคุณรับโทรศัพท์แล้วก็เสมอไปงานเลี้ยงดึกๆเขาจะไปนอกลู่นอกทางหรือเปล่าคุณอย่าพูดมั่วเชนโจเขาไม่ใช่คนแบบนั้นแน่นอนโทรศัพท์ละข้างนอกใช่ไหมดูหน่อยสิเนียนชูนั่นไม่ใช่ลูเชนโจเหรอลูเชนโจใส่ชุดเจ้าสาวรอฉันอยู่นี่เหรอในล่ะร้อนรนขนาดนี้ อยากแต่งงานกับฉัน เชนโจเขาตีฉัน จงนี้อันชู คุณบ้าอะไรไปเชนโจ จงนี้อันชู ฉันให้หน้ากับคุณใช่ไหม ลูเชนโจคุณยังมีหน้าถามอีกคุณพาผู้หญิงนอกสมรสมาในที่กูมันลองชุดเจ้าสาวเล่นชูคุณเป็นอะไรกันตอนตามง้อเนียนชูแซงทำเป็นตีสนิทดีๆตอนนี้จะแต่งงานแล้วเลยเผยตัวตนจริงออกมาใช่ไหมคุณปล่อยเขาซะถอยออกไปให้พ้นจงนี้อันชู คุณคิดจริงๆเหรอว่ามันแล้วคุณจะเป็นคุณนายลูกแล้ว ยังไม่ได้จดทะเบียนคุณก็ไม่ต่างอะไรเนียนชูคุณเป็นไงบ้างลูเชนโจคุณไม่ใช่คนคุณกล้าทำร้ายร่างกายอีกฉันเตือนเนียนชูมาตั้งนานแล้วให้ระวังคุณเจ็บไหมเจ็บก็จำให้ขึ้นใจผู้ชายตระกูลเจียงของคุณก็เป็นแบบนี้ทั้งหมดไม่ใช่เหรอพี่ชายคุณเลี้ยงลูกนอกสมรสนอกบ้านพ่อคุณลุงคุณหนี้สินนอกบ้านเต็มไปหมดแล้วพี่สะใภ้คุณนั่นก็โดนไล่ออกไปแล้วไม่ใช่เหรอตอนนี้คุณก็เป็นเพียงสาวเปลือกที่ไม่มีที่พึ่งคุณจะทำท่าทำทางอะไรให้ฉันดูเชนโจอย่ามาเลยมีคนเยอะแยะมีอันชู ความรักอาจทำร้ายคุณแต่จำไว้เงินที่อยู่ในมือ กับสติในสมองจะไม่มีวันทำร้ายคุณดีอะไรยังจะตีคนอีกเหรอเชนโจจงนี้อันชูคุณกล้าตีฉันมือของฉันเธอผู้หญิงชั่วร้ายมือที่ทำร้ายฉันแบบนี้ต่อไปนี้เธอต้องอยู่ให้สงบแวะสมควรแล้วนี่คือผลกรรมที่เธอตีผู้หญิงขยะฉันควรจะเตือนแนนชูตั้งนานแล้วให้เห็นหน้าตัวจริงของเธอเรียกรถพยาบาลแถมแจ้งตำรวจด้วยฟ้องเขาว่าทำร้ายร่างกายโดยเจตนาแจ้งตำรวจเรามีกล้องวงจรปิดที่นี่และยังมีพยานด้วยฟ้องเธอว่าทำร้ายร่างกายโดยเจตนาลูเชนโจเธอรอติดคุกได้เลย
ใช่เราสามารถเป็นพยานได้รีบแจ้งตำรวจ เราไปกันเถอะที่นี่หน้าขยะแขยงเสื้อผ้าชุดนี้ ก็สกปรกมาก ทั้งที่นี่เป็นบัญชีดำของครอบครัวเธอ เงินสกปรกของลุงเธอในต่างประเทศหลักฐานเจ้าชู้ของพ่อเธอ ทั้งหมดอยู่ในมือฉันแล้วมีอันถูกไม่ยอมแต่งงานกับฉัน ฉันจะทำให้ครอบครัวเดียงของเธอเสื่อมเสีย ชื่อเสียงพังทลายอย่างสิ้นเชิง จงนี้อันชู เธอทำให้เราผิดหวังมากลงมือในที่สาธารณะ ยังเอาเรื่องถึงขั้นแจ้งตำรวจหน้าตาของครอบครัวเดียงเรา ถูกเธอทำลายหมด เลยใช่ตอนนี้หุ้นของกลุ่มพันผล ข้างนอกมีข่าวลือมากมายต่างบอกว่าครอบครัวเดียงเราอบรมสั่งสอนไม่เป็น เธอรู้ไหมว่าเธอสร้างความเสียหายให้เราแค่ไหน เนียนชูเธอเป็นคนเข้าใจเรื่องราวดีเสมอนะ คราวนี้เธอต้องคำนึงถึงครอบครัวด้วยนะ2 ทางเลือก 1 เธอไปคืนดีกับลูชินโจเพื่อระงับเรื่องวุ่นวาย 2 ถอนตัวชั่วคราวประกาศตัดขาดจากครอบครัวเจียงรอให้เรื่องเงียบลงก่อนแล้วค่อยว่ากัน ถอนตัว ตัดขาด พูดได้เพราะดีจริง ๆ ก็แค่ต้องการให้ฉัน มอบวิลล่าและทรัพย์สินในนามของฉันให้โดยชอบธรรมเท่านั้นเอง เธอจงเนียนชูเธอพูดอะไรนะเราทำเพื่อเธอทั้งนั้น ชินยูเอ็นนะเธอก็อย่าโกรธ เนียนชูนะเธอยังเด็กไม่เข้าใจเรื่อง อาจจะถูกพี่สะใภ้ถูกซูยูเซียมีอิทธิพลมากเกินไปช่วงเวลานี้ ยังคิดไม่ออก เธอมีสิทธิ์พูดถึงพี่สะใภ้ฉันเหรอ พี่ใหญ่พวกผู้ชายอย่างพวกเธอพบเจอปัญหา ไม่คิดจะแก้ไขด้วยตัวเองครั้งก่อนที่บังคับให้พี่สะใภ้ออกไป คือพวกเธอตอนนี้บังคับให้ฉันมอบทรัพย์สิน แม้แต่จะให้ฉันไปขอให้พี่สะใภ้กลับมาก็คือพวกเธอ ถ้าไม่มีผู้หญิงพวกเธอก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหม หยาบคายเนียนชูเธอเป็นผู้หญิงนะ สุดท้ายก็ต้องแต่งงานทรัพย์สินของตระกูลเจียง คนนอกอย่างคุณถือไว้จะดูเป็นอะไรยังไง มาแล้วเวลาต้องการให้คุณเสียสละพวกเขาก็บอกว่า เราเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่พออยากแย่งชิงคุณ ก็บอกว่าคุณเป็นคนนอก2 มาตรฐานของตระกูลเจียง เป็นแบบนี้มาเป็น10 ปีแล้ว คนนอก วันนี้ฉันเห็นหน้าตัวจริงของพวกคุณแล้ว ในสายตาพวกคุณผู้หญิงคือคนนอกเป็นเครื่องมือ พี่สะใภ้ทุ่มเททั้งหมดเป็นเรื่องคนฉันปกป้องสิทธิตัวเอง กลับกลายเป็นกบฏ ดีไหนๆคุณก็ดื้อรั้นขนาดนี้ งั้นฉันบอกตรงๆเลยตอนนี้ ถ้าคุณไม่อยากถูกลูชินโจฟันจนติดคุก มีวิธีเดียวคือไปขอซูยูชื่อกลับมา ให้เธอยกเลิกใบหย่ามาเป็นหัวหน้าอีกครั้ง แบบนี้กลุ่มบริษัทเจียงเราถึงจะรอดปัญหาของคุณ ฉันก็ช่วยคุณแก้ได้ ในที่สุดคุณก็พูดความจริงออกมาฉันบอกเลย ไม่มีทาง พี่สะใภ้เพิ่งจะหนีจากวงกรรมมาได้ ฉันไม่มีทางดึงเธอกลับไปในกองไฟอีก เจียงเนียนชูวันนี้คุณไม่มีสิทธิ์เลือก คุณต้องไปก็ต้องไป ไปสิรอคุณผลักประตูบานนี้เปิดเอง แล้วพบว่าข้างในว่างเปล่าฉันอยากดูความมั่นใจโง่ๆของคุณ จะเหลืออยู่สักกี่ส่วน ไป เข้าไป ของอยู่ไหนอ้าวซูอยู่ฉือ คุณโหดจริงอย่าไม่เหลืออะไรไว้เลย คุณเก่งนะ พี่ชาย ตอนนี้คุณเชื่อแล้วใช่ไหมว่าพี่สะใภ้ทิ้งคุณไปจริงๆทิ้งตระกูลเจียงไปแล้ว คุณพูดไร้สาระเธอจะไปไหนได้ในเมืองนี้ เธอไม่มีญาติเลย ทิ้งฉันเจินหยวน เธออยู่บนโลกนี้ไม่ได้แน่ รอดูสิไม่เกิน3 วันเธอต้องกลับมาอย่างหมดเกียรติ มาขอฉัน เฉินหยวนพูดถูกพี่สาวหน้า แค่ใช้ใจอ่อนของคุณมาอ้อนวอนเหมือนเด็ก ยังพูดว่าจะกลับไปยุคโบราณอีกฉันว่า เธอดูซีรีส์มากไปจริงจังกับตัวเองเหมือนนางเอก นี่เป็นอะไรกันอยู่ชื้ออยู่ไหนทำไมของย้ายหมดแล้วแม่พี่สาวไม่เพียงแต่กวาดของมีค่าไปแต่เครื่องประดับของคุณ ที่แย่ที่สุดคือเหนียนจู วันนี้เธอหักมือลูเฉินโจตระกูลลูกกำลังจะดำเนินคดีตอนนี้สื่อทุกสำนักต่างก็กำลังดูเราอยู่ ชื่อเสียงของครอบครัวเรานี่แหละถือว่าพังยับแล้วบริษัทยังไงก็ อีกไม่นานก็คงจะโดนผู้หญิง2 คนนี้ลากลงไปกับเขาด้วย เจียงเนียนชูฉันจะให้โอกาสเธอ เป็นครั้งสุดท้ายแต่งงานกับลู่เฉินโจ เรื่องที่เธอทำร้ายเขาฉันจะจัดการให้เรียบร้อยเอง ฉันยอมติดคุกดีกว่า และจะไม่มีวันแต่งงานกับคนขี้โกงคนนั้น เหนียนชูเองดื้อดึงจังเลยนะเฉินโจแม้จะชอบเล่นนิดหน่อย
แต่ในใจเขามีเธอนะเธอแต่งกับเขาไม่ใช่แค่รักษาชื่อเสียงของตระกูลเจียนได้เธอก็ยังมีที่พึ่งเป็นของตัวเองด้วยไม่ใช่หรือได้ครบทั้งสองด้านเลย ที่พึ่งฉันเจียงเหนียนชู ไม่เอาที่พึ่งแบบนี้ดีกว่า ดีๆมากเอาเธอไปขังไว้ในห้องซักถ้าไม่มีฉันอนุญาตห้ามใครปล่อยเธอออกมาเด็ดขาดจนกว่าจะถึงวันแต่งงาน เฉินหยวนนี่ แม่จะตามใจเธอไปถึงไหนกัน เธอน่าโดนสว่างวิชิวสอนให้เสียคนไปแล้ว ถ้าไม่จัดการเธออีกตระกูลเจียงคงพังเพราะเธอแน่ เจียงเฉินหยวนเธอจะต้องเสียใจ เสียใจฉันจะดูซิว่าฉันจะเสียใจยังไงพาเธอลงไป พี่สะพ้ยถ้าพี่อยู่ พี่คงไม่ยอมให้พวกเขามาบังคับฉันแบบนี้แน่ เหนียนชูเธอจำไว้ว่าการแต่งงานที่ดี เริ่มจากความรัก และซื่อสัตย์ต่อคำมั่นสัญญา พี่สะพ้ยพี่เคยบอก การแต่งงานเริ่มจากความรัก และซื่อสัตย์ต่อคำมั่นสัญญา แต่พวกเขา กลับทำให้การแต่งงานกลายเป็นเหวและความกดดัน คุณหนู ท่านผู้หญิงสารภาพก่อนจากไปว่าถ้าเจอ ความยากลำบากที่แก้ไขไม่ได้หรืออยากไปที่ไหนข้าสามารถพาคุณหนูไปได้ ดีฉันไปกับเธอ ไม่ ตอนนี้ฉันจะไม่ไปคุณหนูพี่สะพ้ยท่านเคยบอกว่าผู้หญิง ต้องมีกล้าที่จะเผชิญพายุการนี้ไปเรื่อยๆ แก้ไขอะไรไม่ได้เลย พวกเขาไม่ใช่อยากเห็นฉันยอมจำนนเหรอ ฉันจะให้พวกเขาดูซิผู้หญิงที่ถูกพี่สะพ้ยอบรมสั่งสอนมาเนี่ยมีพลังแค่ไหนคุณหนู คุณหนูต้องทำได้แน่นอน พี่สะพ้ยถ้าคุณได้รับข้อความนี้ นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันหวังเหลือเกินว่าคุณจะอยู่ที่นี่ด้วย ไม่ว่าคุณจะเห็นหรือไม่ฉันรู้ดี คุณต้องภูมิใจในตัวฉันแน่เพราะครั้งนี้ ฉันไม่ใช่เจ้าหญิงที่รอให้ใครมาช่วย ฉันคือนักรบที่คุณฝึกฝนมาด้วยมือของคุณเอง เนียนชู วันนี้สวยจังเลยนะน่าเสียดายพี่สะพ้ายไม่เห็น ใครจะรู้ว่าตอนนี้เธออยู่ใต้สะพานไหน เธอไม่สนใจคุณหรอกถ้าเธอสนใจคุณ วันแต่งงานคุณเธอจะไม่มาเหรอจงเนียนชูตื่นได้แล้ว พี่สะพ้ายที่เคยดีกับคุณเธอทิ้งคุณไปนานแล้ว ไม่ว่าเธอจะกลับมาวันนี้ หรือไม่ก็ไม่ส่งผลต่อสิ่งที่ฉัน จะทำต่อไป เชนยูเอ็นฉันยังไม่ค่อยสบายใจ วันนี้พวกคุณไปงานแต่งงานกันหมดแล้วบ้านก็จะว่าง ครั้งก่อนที่พี่สาวไปบ้านถูกขนของออกไปจนเกลี้ยง ใครจะรู้ว่าเธอเป็นหนี้หรือมีเรื่องกับใคร ฉันว่าฉันควรอยู่เฝ้าบ้านดีกว่า จะได้ไม่เกิดเรื่อง คุณนี่คิดรอบคอบจริงๆ บ้านนี้มีแต่คุณที่ดูแลบ้าน ดีกว่าพวกที่ฝันว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิง แล้วกลับทรยศคนในบ้านอีก คุณก็อยู่เฝ้าที่นี่ให้สบายใจนะ ดูซิว่าเธอจะเล่นอะไรได้อีก ใช่ต้องเฝ้าให้ดี เนียนชูมาดื่มตอนร้อนๆ วันนี้เป็นวันมงคลของลูกสาวแม่ ต้องให้สวยๆมา ทำไมยังดื้ออยู่ล่ะฟังแม่เธอ
การแต่งงานในที่สุดก็คือการปรับตัวเข้าหากัน และให้อภัยกัน ในโลกนี้ไม่มีผู้ชายที่สมบูรณ์แบบรอให้อภัย เหมือนที่แม่ให้อภัยพ่อตอนหนุ่มๆอย่างนั้นเหรอนี่คุณแล้วเหรอคุณรู้แล้วเหรอผู้ชายตอนหนุ่มๆก็เป็นธรรมดาที่ใจยังไม่นิ่ง บางทีก็ต้องเล่นตามบทแม่ก็คิดได้แล้วขวางไม่เท่าทางแม่ไปที่บ้านเกิดหาลักกี้หาผู้หญิงบ้านนอกที่ซื่อสัตย์เรียบร้อยมาดูแลพ่อคุณพื้นฐานสะอาดผู้ชายสบายใจเขาจะไม่วิ่งออกไปข้างนอกต้องมีกลยุทธ์หน่อยไม่ใช่จะแข่งกับเขาตลอดแม่นี่เอาแมลงมาใส่ในโอ่งข้าวยังคิดว่าตัวเองได้กำไรรอวันไหนแมลงจะโอ่งข้าวจนพรุนแม่ก็จะย่ำแย่แล้วจะเหลืออะไรอีกจะทำยังไงได้คุณน่าโดนซูยูซีไอคนนั้นหรอกสอนให้คุณอุดมคติเกินไปนี่แหละคือตระกูลใหญ่นี่แหละคือความจริงผู้ชายที่มีความสามารถคนไหนที่ข้างนอกจะไม่มีเรื่องชู้สาวบ้างที่สำคัญที่สุดคือตำแหน่งของคุณคือคุณนายหลูที่ถูกต้องตามกฎหมายรอให้คุณมีลูกตระกูลหลูมีทายาทแล้วใจของผู้ชายคนนี้ก็จะกลับมาอยู่กับบ้านเองนี่และคือการใช้ชีวิตที่ได้มาโดยการอดทนและใช้กลยุทธ์แบบนี้ฉันไม่อยากใช้คุณทำไมคุณถึงดื้อรั้นขนาดนี้ซูยูซีเธอจากไปแล้วคำพูดของเธอคือยาพิษเธอไม่สนใจคุณแล้วไม่ก็เพราะฉันเชื่อฟังคำพูดของคุณพี่สะใภ้ฉันถึงไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้คุณพี่สะใภ้เคยบอกความรักเริ่มต้นจากคำสัญญาจบลงที่การรักษาคำสัญญาการแต่งงานครั้งหนึ่งถ้าสิ่งพื้นฐานที่สุดอย่างความซื่อสัตย์ยังทำไม่ได้นั่นไม่ใช่การแต่งงานแต่เป็นการค้าขายคุณพี่สะใภ้ยังบอกอีกผู้หญิงคนหนึ่งอย่าได้หวังพึ่งความมีน้ำใจของผู้ชายต้องพึ่งพาตัวเองกำหนดชะตาชีวิตเองคุณอยากทำอะไรกันแน่มีอันชูคุณจำไว้นะอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลกนี้ไม่ใช่เงินทองหรืออำนาจแล้วคืออะไร แต่คือคำว่าไม่แคร์เมื่อคุณไม่แคร์อะไรทั้งนั้นกฎเกณฑ์ก็ยึดคุณไม่ได้ความรู้สึกก็ทำร้ายคุณไม่ได้ตอนนั้นแหละคุณถึงจะเป็นผู้ไร้ค่าอย่างแท้จริงและสิ่งที่ตระกูลเจียงกลัวที่สุดก็คือเจียงหยันชูผู้ที่ไม่แคร์อะไรทั้งนั้นคุณพี่สะใภ้รอดูเธอสิ่งที่คุณสอนฉันไม่เคยลืมแม้แต่วินาทีเดียวโต๊ะที่คุณไม่ได้คว่ำวันนี้ฉันจะคว่ำให้ดูเนียนชูเธออยากทำอะไรกันแน่แม่อยากโกรธเพื่อตระกูลเจียงของเราฉันจะทำให้พิธีแต่งงานครั้งนี้สมบูรณ์อย่างแน่นอนลูกเจียนโจพร้อมรับของขวัญแต่งงานที่ฉันให้คุณหรือยังวันนี้ฉันไม่เพียงแต่จะออกไปอย่างสวยงามฉันยังจะทำให้คุณลงไม่กลับตัวอีกด้วยเอาล่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านต่อไปเรามาร่วมกันปรบมือต้อนรับเจ้าสาวที่สวยที่สุดคุณต้องนีอันชูนี่อันคุณดูสิบุคคลสำคัญทั่วเมืองต่างมาร่วมเป็นพยานในความสุขของเราคุณรู้ไหมการได้แต่งงานกับฉันรู้ฉันชอบเป็นความโชคดีที่ผู้หญิงมากมายต่างฝ่ายต่างชาตินี้คุณถูกกำหนดให้เป็นคุณนายหลูของฉันดูเหมือนเจ้าสาวของเราจะมีอะไรจะบอกเจ้าบ่าวของเรานะเฉินโจก่อนที่คุณจะสวมแหวนให้ฉันมีเรื่องหนึ่งจะถามคุณขอให้คุณตอบต่อหน้าญาติมิตรทุกคนฉันหวังว่าคุณจะตอบฉันอย่างตรงไปตรงมาใกล้ถึงที่สุดแล้วยังจะมาทดสอบฉันอีกเลยดีเลยถามมาเลยฉันลู่เฉินโจเดินตัวตรงนั่งตัวตรงไม่มีอะไรไม่กล้าพูดขอถามหน่อยคุณกับผู้หญิงคนนี้บนจอภาพคืออะไรกันดูสิฉันนึกว่าอะไรอีกฉันลู่เฉินโจชอบเที่ยวชอบเล่นนั่นเป็นที่รู้กันทั่วโลกมีอะไรล่ะผู้ชายตัวเป็นชอบเล่นก็แค่เข้าเวลาเท่านั้นแต่ฉันลู่เฉินโจลูกหัวใจพูดได้ฉันไม่เหมือนกับบางคนผู้ชายไร้ระดับที่เลี้ยงเมียน้อยข้างนอกมีลูกนอกสมรสมาให้คุณรำคาญตาเหน็นพ่อหรือยังคุณรู้เจ้าชู้หล่อแล้วใครๆก็รู้ฉันรู้แค่
คุณชอบจับจดใช้จอยแต่อยากไม่ถึง คุณเป็นคนเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ดูสิยุ่งเหยิงขนาดนี้ นี่อะไรกัน นั่นคือคุณลูกเขาออกงานโดย คุณเจียงนี่ไม่ใช่แต่งงานนะนี่กระโดดลงหลุมไฟชัด ไม่แปลกที่บ้านลูกเร่งแต่งงานเร่งขนาดนี้ นี่ใช้ข้ออ้างมาปกปิด เรื่องอัปยศนี่เอง ปลอมนี่ปลอมทั้งหมด AI สร้างขึ้นใช่ปลอมทั้งหมด ปิดเร็วๆปิด ให้ฉันนี่ AI ประกอบขึ้น เธอจริงเหนียนชูใส่ร้ายฉัน ทุกคนอย่าเชื่อนะอย่าเชื่อยังแก้ตัวอีก ๆ ใส่ร้าย วิดีโอต้นฉบับอยู่ที่นี่พร้อมส่งให้ หน่วยงานเชี่ยวชาญตรวจสอบได้ทุกเมื่อลู่เฉินโจ คุณไม่เพียงเจ้าชู้แต่ยังต่ำช้าคุณเอาครอบครัวเจียงของเรา เอาทุกคนในงานมาทำเป็นผ้าปิด ความจริงสกปรกของคุณ ทุกคนอย่าเชื่อนะ นี่คือเจียงเหนียนชู ใช้เทคโนโลยี AI สร้างวิดีโอมาหลอกใส่ร้ายฉัน เจียงเหนียนชู คุณไม่มีหลักฐานนี่ต้องติดคุกนะ คืนนั้นบาร์888ต้องการให้ฉันอ่านชื่อ เพื่อนทุกคนให้ทุกคนฟังไหม ไม่มีหลักฐานไม่มีพยานคุณพูดลอยๆ จะมาตัดสินฉัน ไม่มีหลักฐานไม่มีพยาน ดูสินี่คือไวรัสมะเร็งร้ายแรงเป็นเอดส์ระยะสุดท้าย อาการคลาสสิกของโรคติดต่อทางเพศลู่เฉินโจ คุณเอาตัวร้ายติดต่อนี้มาหลอกแต่งงาน จะให้พวกเราทุกคนต้องมาตายกับคุณด้วยเหรอ หรือว่าต้องให้ผมเชิญอาจารย์หลีที่อยู่ข้างล่าง ขึ้นมาอธิบายให้ทุกคนฟังดีล่ะ จินเหนียนชูคุณพอได้แล้วนะ อย่ามาเล่นเป็นเด็ก เลยมีอะไรเราคุยกันส่วนตัว คุยกันส่วนตัว นี่คือเหตุผลจริงๆที่คุณบอกให้ฉันแต่งงานกับเขาใช่ไหมลู่เฉินโจพวกคุณดูนี่สิ นี่คือ3 วันก่อนแต่งงานเขาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเอกชน รายงานการตรวจร่างกายชัดเจนนำเขา ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ A และมีเชื้อรุนแรง พระเจ้าช่วยติดต่อได้อยู่ห่างๆเขาไว้ สกปรกจังเมื่อกี้ฉันยังจับมือเขาเลย นี่จะทำยังไงดี ให้เรามาแต่งงานกับคนที่เป็นพาหะโรคแบบนี้ คุณอยากฆ่าเราเหรอคุณเจียงนี่โชคร้ายจริงๆกำติดตัวแบบชาติถูกของสกปรกแบบนี้ หลอกให้มาร่วมงานแต่งงาน ลู่เฉินโจฉันถึงได้รู้ ทำไมคุณถึงใช้ทุกวิธีทาง แม้แต่วิธีต่ำช้าก็ต้องบังคับให้ฉันแต่งงานกับคุณเพราะ ชีวิตคุณเน่าเสียน่ารังเกียจแล้วจบสิ้นแล้ว คุณต้องการภรรยาที่ดูสวยงามภายนอกอย่างเร่งด่วน มาเป็นผ้าปิดหน้าปกปิด จิตใจที่เน่าเสียน่ารังเกียจของคุณ แต่งงานกับฉันก็แค่เพราะนี่คือไม้ค้ำสุดท้าย เพื่อรักษาหน้าตาของสังคมชั้นสูงของคุณใช่ไหมล่ะ หุบปากซะอย่ามาพูดจาไร้สาระอีก ปลอมทั้งหมดนี่ปลอมไม่มีหลักฐาน เธอนี่แหละที่ใส่ร้ายฉันผู้หญิงคนนี้แหละที่ใส่ร้ายฉัน ฉันรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องมาแบบนี้ ไม่อยาก ลู่เฉินโจคุณจบแล้ว ปลอมทั้งหมดปลอม เป็นรายงานตรวจร่างกายของเขาจริงๆ สุดยอดจริงๆใจเย็นมีแผนทุกขั้นคุณเจียงนี่มีบารมีเหมือนแม่ทัพเลยนะ ไม่แปลกใจที่เป็นคนที่ซูยูชิวฝึกสอนมา ปัญญากับกลยุทธ์ของเธอเหมือนกับพี่สะใภ้ของเธอ แทบจะเหมือนกันเลยทุกท่านที่รักพวกคุณก็เห็นแล้ว เจ้าบ่าวป่วยเป็นโรคร้ายเรื่องด่วนคือรักษาชีวิต ดังนั้นงานแต่งงานวันนี้ จึงยกเลิกที่นี่สกปรกเพื่อสุขภาพของทุกท่าน ขอให้ทุกท่านออกไปอย่างเป็นระเบียบทันที อย่ามาแต่ตัวฉัน ลู่เฉินโจ มือซ้ายคุณพังแล้วมือขวา ก็ไม่ต้องการแล้วเหรอ เจียงเหนียนชูคุณ มือฉันปล่อยมือฉันซะ ลู่เฉินโจ มือซ้ายเธอผลักฉันตอนนี้มือขวาเธอพังแล้ว นี่คือดอกเบี้ยตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เราตัดสินกันเสร็จแล้ว ฉันพังแล้วเธอก็อย่าหวังจะสบายฉันจะให้เธอตายไปด้วยกัน ได้ซะ มียนชูนี่เธอเล่นละครอะไรอีกแล้ว
งานแต่งงานดีๆทำไมกลายเป็นแบบนี้ไปได้ ทำไมไม่ถามล่ะว่า เขาทำอะไรลงไป ต้องเช่นอย่างนั้นโง่แบบเธอตอนนี้แล้วยังจะมาทำท่าทำทาง พี่เขยใหญ่ เธอยังห่วงงานแต่งฉันอยู่อีกเหรอทำไมไม่ถามน้องสาวแสนดีของเธอล่ะ เธอทำเรื่องดีๆอะไรลงไป ลูชินโจพูดให้ชัดๆหน่อยนี่จูทำอะไรลงไปแน่ เธอทำอะไรเธอถอด ฉันออกจนหมดเกลี้ยง เธอถอนตัวกลางงานแต่งทำให้ฉันต่อหน้าคนทั้งเมือง เสียหน้าไปหมด ไม่เป็นไร เรื่องดีๆจริงๆกำลังรอเธออยู่ข้างหน้าทันทีตระกูลเจียงของพวกเธอกลุ่มบริษัท UCI จะล้มละลายสนิทเพราะวีรกรรมของเธอ เช่นโจเธอพูดไร้สาระอะไร ต่อให้เธอโกรธจนหัวฟัดหัวเวงก็ควรมีขีดจำกัดบ้าง งานแต่งเป็นเรื่องส่วนตัวจะไปมีผลกับบริษัทได้ยังไงใช่แล้ว เช่นยืนเขาเตรียมแผนรับมือสื่อไว้แล้วตั้งแต่แรกต่อให้งานแต่งมีเรื่องวุ่นวายก็สั่นคลอนหลักฐานบริษัทไม่ได้แผนรับมือจงชินยวนเธอนี่มันน่ารักสุดๆตั้งแต่หัวจรดเท้าเธอนี่น่ารักจริงๆไม่มีซูยูซีแล้วเธอเป็นอะไรได้บ้านตัวเองไฟไม่หลังคาแล้วยังไม่รู้ตัวอีก หมายความว่ายังไง หมายความว่าห่วงโซ่เงินทุนของกลุ่ม UCI ตอนนี้ขาดสะบั้นไปแล้วตอนนี้ระบบชำระบัญชีอาจเริ่มทำงานแล้วทันทีตระกูลเจียงของพวกเธอและกลุ่ม UC จะกลายเป็นสะอาดกว่าฉันอีกไม่มีอะไรเหลือเลย เป็นไปไม่ได้ฉันเพิ่งดูรายงานการเงินเมื่อวาน นั่นคือสิ่งที่ซูยูซีอยากให้เธอเห็นโง่แบบเธอวางแผนไว้หมดแล้วรอให้พวกโง่แบบเธอกระโดดลงไปตระกูลเดียงของพวกเธอไม่มีซูยูซีแล้วพวกเธอไม่มีค่าอะไรเลยตอนนี้เธอถอนตัวออกไปแล้วพวกเธอก็จะกลับสู่สภาพเดิมทันทีไร้สาระหลักฐานละถ้าเธอไม่มีหลักฐานฉันจะฟ้องเธอหมิ่นประมาท อยากได้หลักฐานใช่ไหมดีฉันจะให้เธอหมดหวังสนิทใจเอาข่าวออกมาเผยแพร่เลยให้เจ้าพวกน่ารักเหล่านี้ได้เห็นชัดๆเรื่องฉุกเฉินกลุ่ม UCI ล้มละลายห่วงโซ่เงินทุนขาดสะบั้นว่ากันว่าเริ่มดำเนินการกระบวนการชำระบัญชีล้มละลายแล้ว ไม่นี่เป็นไปไม่ได้ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องปลอม ทั้งหมดเป็นฝีมือของซูยูเซียเจ้าตัวน้อยน่ารักนั่นแหละ ซูยูซีไอแกออกมาเลยออกมาพูดให้เคลียร์แกจะทำลายตระกูลเดียงของเราหรือไงจบแล้วจบหมดแล้ว เป็นไปได้ยังไง เมื่อไหร่เป็นไปได้ยังไง จงเชนยวนถ้าไม่มีซูยูซีไอแกก็ไม่ใช่อะไรเลยพวกแกตระกูลเจียงถ้าไม่มีซูยูชีพวกแกก็เป็นได้แค่ขยะพวกแกจบแล้ว พวกแกไม่ใช่อะไรเลย พี่สะพ้ายเธอได้ทิ้งวิธีแก้ปัญหาไว้ UC ทิ้งอะไรไว้เร็วๆเอามาให้ฉัน ปล่อยฉัน พี่สะพ้ายบอกว่า ถ้ากลุ่มบริษัทมีปัญหา ให้แก่โฟลเดอร์นี้ ดีมากฉันรู้อยู่แล้ว UC ต้องมีวิธีแก้ไขแน่ๆต้องมีวิธีช่วยกลุ่มบริษัทได้แน่ ฉันรู้อยู่แล้วยูซีไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกเธอคงไม่ยอมมองดูตระกูลเดียงของเราตายตาเปล่าในใจเธอยังมีตระกูลเดียงของเราอยู่ ใช่แล้ว เด็กคนนี้ยูซีไอฉันรู้จักเธอดีที่สุดปากแข็งใจอ่อน แต่งงานมา10 ปีเธอให้กับตระกูลเจียงของเรา ทุ่มเทความพยายามมากมายขนาดนี้ ไม่ใช่จะทิ้งได้ง่าย ใช่แล้ว ความสามารถของหลานสะใภ้ยูซีนี่ไม่ต้องพูดถึงไหนๆก็ทิ้งโฟลเดอร์ไว้แสดงว่าเตรียมทางหนีไว้แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรกลุ่มบริษัทมีทางรอดแล้วตระกูลเดียงของเรามีทางรอดแล้ว ๆ พี่สะพ้ายถ้าเธอได้เห็นหน้าตาพวกเขาในตอนนี้ ไม่รู้จะรู้สึกยังไง จองเชนยวน10 ปีนี้ ฉันสามารถสร้างอาณาจักร UC ขึ้นมาด้วยมือเดียว ก็สามารถทำลายมันด้วยมือตัวเองได้เช่นกัน แกหักหลังคำสัญญาฉันก็จะเอาทุกอย่างคืน ซูยูซีแกใจร้ายจริง
แกวางแผนจะทำลายฉันทำลายตระกูลเจียงมาตั้งนานแล้ว ซูยูซีแกหน้าสาบแช่งตระกูลเจียงทำอะไรผิดกับแกถึงได้โหดเหี้ยมถึงเพียงนี้ หญิงชั่วร้ายเป็นหญิงชั่วร้ายสุดๆ คราวนี้จบสิ้นจริงๆแล้ว คราวนี้ พวกคุณก็ได้รู้สึกถึง คนที่พวกคุณไล่ไปกลับมาช่วงชิงทุกสิ่งที่เธอเคยให้ กันแล้วสินะ เธอนี่แหละไอ้คนนำโชคร้าย ถ้าเธอไม่ผิดสัญญาแต่งงานไม่ทำให้เรื่องใหญ่โตแบบนี้ บริษัทของเราก็คงไม่ถึงขั้น ถ้าเธอยอมแต่งกับเฉินโจ ก็คงไม่มีเรื่องอะไรทั้งนั้น ใช่เรื่องทั้งหมดเป็นเพราะเธอกับพี่สะใภ้คนดีของเธอ วางแผนจะทำลายครอบครัวเจียง โทษฉันหรอ นี่คือผลกรรมที่พี่ชายตัวเองสร้างไว้ ถ้าเขาไม่ทรยศหักหลัง ไม่พาลูกนอกสมรสกับหญิงอื่นมาไล่พี่สะใภ้ออก พี่สะใภ้จะทำร้ายแรงขนาดนี้ได้ยังไง พวกเธอไม่โทษเขาที่นอกใจ กลับมาโทษฉันที่ต่อต้าน พอได้แล้วหุบปาก ตอนนี้ฉันถึงเข้าใจ ตั้งแต่แรกมันก็เป็นกับดักที่เธอกับซูยูชิร่วมมือกันวาง เริ่มจากใช้สัญญาอย่าทำให้ฉันออกจากบ้านมือเปล่ามีหนี้ท่วมตัว แล้วก็ล้มบริษัทเป็นแผนต่อเนื่อง และคนได้ประโยชน์ที่สุดก็คือเธอ วิลล่าทรัพย์สินตอนนี้ทั้งหมดอยู่ในชื่อเธอ พวกเธอต้องการทำลายครอบครัวเจียง แล้วเกลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างไปหมด เช่นหยวนพูดถูกเหนียนชู่เธอกับซูอยู่ชื่อวางแผนสั้นเร้นลึกซึ้งจริง คืนของมาซะโอนวิลล่าทรัพย์สินกลับคืนให้ฉันทั้งหมด ไม่งั้นวันนี้ฉันจะตบสามเธอ ไอ้ลูกสาวทรยศ เอ๊ะฉันหวนเธอบ้าหรือเปล่านั่นเป็นของที่พี่สะใภ้ทิ้งให้ฉันปล่อยเธอ นั่นเป็นสมบัติของครอบครัวเจียง ปล่อยฉัน เนียนชู่เธอฟังพี่ชายเธอ คืนของทั้งหมดมา อ้วกออกมาไม่งั้นฉันจะบีบคอเธอ หยุด ซูยูฉือ พี่สะใภ้ ซูยูฉือ พี่สะใภ้เธอกลับมาจริง ซูยูฉือในที่สุดเธอก็ทนไม่ไหวออกมาแล้ว ฉันนึกว่าเธอจะหลบไปตลอดชีวิต ยังพาผู้ชายนอกสมรสมาด้วยอีกยังไงกัน ถ้าไม่ใช่ฉันจริงฉันหยวน ก็ได้แต่กอกแข้งกอกขากับบริการใช่ไหมหามาแต่มาเฝ้าบ้าน มาคอยหนุนหลังเธอ ๆซูอยู่ชื่อเธอนี่ช่างเป็นคนอกตันยูสิ้นดี ครอบครัวเจียงของเรามีอะไรที่ทำไม่ดีกับเธอบ้าง ของกินของใช้ที่ให้เธอก็ล้วนแต่ดีที่สุดทั้งนั้น เธอซิกลับมาทำลายครอบครัวเราทีเดียว ใจของเธอถูกหมากินไปหรือไง ๆ แน่ละตัวเองไม่มีลูก ยังไม่ให้ครอบครัวเรามีทายาทต่ออีก ยังพาเจ้าชู้มาอวดอำนาจที่นี่ฮึน่ารักแต่ไร้อย่างอายจริง ๆ ครอบครัวเจียงเราแต่งงานกับเธอกำชะตาร้ายจริง อย่า ออกไปตัวเปล่า แล้วก็พังบริษัทตอนนี้พาผู้ชายนอกสมรสมาอีก ซูยูฉือเธอหมายความว่ายังไง ไม่ใช่ฉันจริงฉันอยู่แล้วใช่ไหม รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าแล้วเสียใจแล้ว ตอนนี้กลับมาขอให้ฉันยกโทษให้ใช่ไหม คุณเจียงกรุณาระยะห่างหน่อย แกเป็นใครกล้ามาจับฉัน นี่เป็นเรื่องระหว่างฉันกับเธอแกเป็นแค่บริการดจะมาชม เรื่องของเจ้าบ้านปล่อยฉันไปให้พ้น คุณสู้คนนี้จะจัดการยังไง ซูยูฉือดูแลหมาของเธอให้ดีปล่อยฉันซะ ซูยูฉือเธอเป็นเจ้าหญิงใหญ่ไม่ได้ที่ฉันนี้ ก็เลยมาเล่นคอสเพลย์กับผู้ชายนอกสมรสนี้ใช่ไหม คู่นี้น่ารักแต่ช่างน่ารังเกียจจริง เจียงเฉินหยวนเธอ เสียงดังรบกวนมากคนมาเร็ว อย่าขยับนิ่ง ๆ พวกแกเป็นใครกันตอนนี้เป็นสังคมที่มีกฎหมายนะ พวกแกกล้าทำอะไรไม่ดีหรือ ๆ คุณสู้คนนี้จะจัดการยังไงต้องแจ้งความ จัดการกับพฤติกรรมผิดกฎหมายของเขาหรือเปล่า ๆ ผิดร้อยผิดพันก็เป็นความผิดของเราแก่แล้วมึน
เฉินหยวนเขารู้ตัวแล้วว่าผิด เธอช่วยไว้ชีวิตเขาเถอะนะ มองที่ความสัมพันธ์10 ปีที่แต่งงานกัน มองที่หน้าลูกฉันหยวนเขาตายไม่ได้นะลูกอย่างเล็ก ลูกขาดพ่อไม่ได้ขอร้อง ใช่แล้วอยู่ชื่อลูกมันไม่ผิดนะ ขอเจ้าหญิงใหญ่เมตตาด้วยให้ทางลูกด้วยแท้ เจียงเฉินหยวน จนถึงตอนนี้เธอก็ยังโง่เหมือนหมูเหมือนเดิม ลูกที่เธอพูดถึงซ้ำๆเธอคิดจริงๆ หรือว่าเป็นเลือดเนื้อของเธอ อะไรกันนี่ เอาถุงเอกสารใบสุดท้ายออกมา ส่งให้เขาซิ ฉันไม่ดูหรอกนี่ก็แผนหลอกลวงของเธออีกแล้ว ฉันไม่ดู ให้เขาแกะดูซิ ดูสิ อ้าว งั้นพวกเธอก็รู้ใช่ไหมว่าทำไมลุงเมงยาวันนี้ ถึงไม่ได้มาที่นี่เธอกำลังยุ่งกับการเก็บข้าวของของตระกูลเจียง เตรียมหนีไปไกลๆอยู่เลย เจ้าเด็กน้อยน่ารักนี่ อ้าวนี่ขโมยในบ้านสินะคุณสู่ แล้วคนพวกนี้จะจัดการยังไงดี พี่สะพ้ายฉันคิดว่าพี่ชายเองก็รู้แล้วว่า ตัวเองผิดพลาดแค่ไหน เห็นแก่ความรักสามีภรรยา10 ปีที่ผ่านมา ไว้ชีวิตเขาเถอะนะ พอแล้วปล่อยเขาไป ยูเซียฉันผิดแล้ว ฉันรู้ว่าผิดจริงๆ ฉันมันบ้าจี้ไปเอง ฉันขอโทษเธอ ยูเซียขอโอกาสฉันอีกครั้งได้ไหม เรากลับมาคืนดีกันฉันสัญญาว่าจะดูแลเธอให้ดี จองเชนยูเอนเธอยังจำได้ไหม ตอนที่เธอขอแต่งงานกับฉัน เธอสาบานอะไรไว้ UCA ฉันจงชิยูเอ็นขอยืนยันต่อฟ้า จะไม่ทรยศเธอตลอดชีวิต หากผิดคำสาบาน จะหมดตัวไร้ญาติขาดแคลน หมดตัว ไร้ญาติขาดแคลนกำสนองทั้งนั้น อย่าพูดแล้วตอนนี้ลูกๆอดทนไว้ ลูกเธอต้องไม่เป็นอะไรนะ จองเชนยูเอนกลับไปเร็วๆ ไปดูซิว่าบ้านที่เธอแลกมาด้วยความโง่และคำโกหก ยังมีของมีค่าเหลืออยู่กี่ชิ้น กลับกันเถอะโอ้ยลูกรัก ลูก อดทนไว้ อดทนไว้นะลูกรัก พี่สะพ้ายเธอรู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอแค่ไหน มีอันชู หลายปีมานี้เธอลำบากแล้ว เธอทำได้ดีมาก เธอดีกว่าที่พี่สะพ้ายคิดไว้เยอะ กล้าหาญยิ่งขึ้น ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้น มีอันชู ขอแนะนำให้รู้จัก คนนี้คือไออัน เป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของฉัน และเป็นคนที่ไว้ใจได้มากที่สุด สวัสดีค่ะคุณเจียง สวัสดีค่ายอันขอบคุณที่ดูแลพี่สะพ้ายของฉันนะคะ มีอันชู ฉันจะถามเธอเป็นครั้งสุดท้าย เธอจะยอมไปกับฉันไหม ไปเริ่มต้นใหม่ในเมืองอื่น หนีไปให้ไกล พี่สะพ้ายขอบคุณค่ะ แต่บ้านเจียงที่วุ่นวายแบบนี้ต้องมีคนมาจัดการอยู่ดี คุณสอนฉันมา10 ปี คราวนี้ ฉันอยากพิสูจน์ตัวเองให้คุณดู ดี เธอโตแล้ว เครื่องประดับฉัน กระเป๋าฉัน หายไปหมดแล้ว เงินสดฉันหายไปหมด เลยรู้ไม่ยาว ต้องเป็นน้องคนนั้นแน่ๆเธอขโมยเงินหนีไปแล้ว กำสนอง นี่คือกำสนองทั้งนั้น
พวกเธอไปไม่ได้ไปแล้วใครจะมาดูแลบ้านนี้ เงินเดือนฉันจะหาทางจ่ายให้ คุณยายลุงยาวก่อนจะจากไป ได้จ่ายเงินเดือนพวกเราให้ครบแล้ว บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรให้พวกเราดูแลอีกแล้ว อย่าไปนะเอพีนี่คือของในบ้านเจียง เธอมีสิทธิ์อะไรอุ้มแจกันนี้เอามาคืนมา คุณยายนี่เป็นของที่คุณนายสัญญาให้ฉัน ไม่ใช่เธอพูดมั่วเธอพูดมั่วออกไปเร็ว บอกให้ชัดเจน เขามีสิทธิ์อะไรให้แจกันนี้กับเธอ พวกเธอมีเรื่องลับอะไรกัน ก็เพราะว่าฉันท้องลูกของคุณนาย นี่คือค่าตอบแทนที่เขาให้ฉัน เธอพูดอะไรเธอท้องลูกเขาเหรอ นี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณยายยินยอมอยู่แล้วตอนนั้นคุณยายบอกว่าฉัน ยังสาวควบคุมให้บอกเป็นให้ฉันเข้าใกล้คุณนาย บอกแค่ให้พวกเขาอยู่กับบ้านไม่ให้ออกไปข้างนอก หาโน่นหานี่คุณก็จะไม่ทำให้ฉันเสียหาย ตอนนี้เกิดเรื่องขึ้นคุณปรับโยนความรับผิดชอบ ทั้งหมดให้ฉันคนเดียว ยูซื่อแม่รู้ว่าลูกอึดอัดใจ ผู้ชายตระกูลใหญ่ใครบ้างที่ไม่ใจง่ายถ้าแม่เป็นลูก ก็จะยอมรับเด็กคนนี้ถึงอย่างไรก็เป็นเมียน้อย เธอรู้จักดีตราบใดที่ควบคุมลูกไว้ในมือได้ยวนเขาก็จะไม่ไปหา อะไรที่สี่ที่ห้า แม่มั่นใจจริงๆนะหวังว่าในอนาคตจะไม่ล้มเพราะ การแทงข้างหลังจากคนในครอบครัวเอง คุณใส่ร้ายฉันไม่ได้ท ใช่ไรหลักฐานคุณใส่ร้ายคน ครอบครัวเดียวกัน ก็เป็นครอบครัวเดียวกันนี่นา ำนี่คือใบรับรองแพทย์เกือบ3 เดือนแล้ว คุณพ่อ คุณอย่ามาเลี่ยงความรับผิดชอบนะ ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ แกคนแกไม่ตายแกกล้าคบกับคนนอก ร่วมมือกันหลอกฉันแกกับสาวใช้ที่น่ารัก ปะปนกันฉันจะสู้กับแก ฉันให้กำเนิดลูกหลานให้ตระกูลเจียง ดูแลตระกูลเจียงมาหลาย10 ปี แกกลับให้สาวใช้ต่ำช้าตั้งครรภ์ลูกนอกสมรส จิตสำนึกของแกไปไหน พ่อแล้ว ดูตัวเองตอนนี้สิเหมือนแม่หมดเลย ฉันทนแกมานานแล้ว อย่างน้อยเพิงเธอฟังคำกว่าลูก ที่สำคัญที่สุด เธออ่อนวัยกว่าลูก แก เพิง เราไปกันเถอะ บ้านแตกหลังนี้ไม่มีอะไรให้อะไรแล้ว เพิงเธอวางใจฉันโอนย้ายทรัพย์สินและเงินบางส่วนไปก่อนแล้วเพียงพอสำหรับเราและลูก ใช้ไปตลอดชีวิต แกไปไม่ได้เงินเป็นของตระกูลเจียงเอาเงินคืนมา ถอยไปซะ ไปไม่ได้ ถอยไป ยูซื่อ ลูกกลับมาหาฉันใช่ไหม ฉันผิดแล้วฉันรู้ว่าผิดแล้วลูก เห็นสภาพฉันแล้วเราแต่งงานกันใหม่ เราเหมือนแต่ก่อนดีไหมฉันจะเจียงเยียนฉู